เป็นคนที่ไม่ทำกันบ้านเลยวันนี้ผมก็เลยโทรเข้าไปก็เลยผมขอชื่นชมคุณพุทธอภิวันนะฮะก็เลยบอกว่าคุณพุทธะเนี่ยเป็นบรรณาธิการข่าวภาคกลางคืนเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ได้ดีมีเรียกว่าแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้รอบตัวเยอะเพราะฉะนั้นคุณพุทธะอภิวันเนี่ยเวลาให้ข่าวสารเขาให้ครบทุกเขาเรียกทุกประเด็นนะฮะแต่พอเจอไอ้น้อง3 คนนะฮะรุ่นใหม่เล่าข่าวมันปากไงไม่รู้เรื่องราวว่าพระอาจารย์ภัสกรนั้นมรณภาพไปแล้วนะฮะก็เหมือนกับไปย้ำเตือนนิดนึงแล้วก็ทำให้มันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายๆคนนะฮะรู้สึกไม่สบายใจวันนี้ผมเองก็ไม่สบายใจก็เลยปรึกษาพี่เอื้อมบอกพี่เอาไงดีแจ้งความไหมก็คือหรือว่าจะทำหนังสือเพราะวันนี้ผมก็เลยโทรไปที่อมรินทร์ผมบอกผมจะขอทำหนังสือถึงกรมประชาสัมพันธ์กับกสทช.ด้วยแล้วก็จะทำหนังสือถึงอมรินทร์ในเรื่องของพฤติกรรมการนำเสนอข่าวเรียกว่านำเสนอข่าวคือผมพยายามเข้าใจนะฮะว่าทุกช่องเนี่ยพยายามจะให้เหมือนกับกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์คือพยายามจะเรียนแบบให้หมดนะฮะด้วยการปฏิรูปสื่อสมัยใหม่สมัยก่อนเนี้ยสื่อเนี่ยจะมีจรรยาบรรณสมัยของดร.สมเกียรติ อ่อนวิมลนะฮะตอนนั้นเนี่ยคนคุณภาพทั้งนั้นเลยแล้วจากนั้นเป็นบทเริ่มต้นของบริษัทแปซิฟิกนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะหลังจากนั้นก็จะคือคุณสรยุทธ์เองเนี่ยก็เป็นลูกหม้อของอาจารย์สมเกียรติเยอะแยะนะฮะนิรมนต์เวทีสุภกุลนะฮะอะไรประภัยพัฒน์ขมประพัฒน์พวกนี้ทั้งนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเพราะฉะนั้นการนำเสนอข่าวเนี่ยฮะมันจึงถูกรีไลฟ์ก่อนแต่3 คนเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าบก.ข่าวปล่อยมาได้ยังไงเพราะว่าเขาเล่าตามภาพแต่เขาไม่มีสกิลในเรื่องของการหาข้อมูลพอเห็นภาพหลวงพี่ขึ้นมาปุ๊บกราบโอ้โหซัดเลยไม่ต่างกับนักเลงคีย์บอร์ดเลยฮะแค่เห็นภาพปุ๊บซัดก่อนเลยโอ้ตรงนี้เห็นไหมนี่คือวุฒิภาวะผมก็เลยบอกไปว่าช่วยเตือนหน่อยนะฮะผมมองว่าวุฒิภาวะของน้อง3 คนเนี่ยไม่เพียงพอนะฮะคือไม่สรุปไม่อ่านสรุปเรื่องราวแล้วก็ไม่ยอมหาข้อมูลว่าพระรูปนี้เป็นใครอะไรยังไงคือบก.ข่าวก็มีโต๊ะข่าวก็มีนะฮะคืออย่าเอาแต่เล่าข่าวโดยที่เขาเรียกว่าขาดสามัญสำนึกหลายครั้งแล้วที่กสทช.เวลาประชุมกันนะฮะกสทช.ก็จะยกประเด็นตอนนั้นมีรายการ Thailand Got Talent ของช่อง Workpoint ที่ออกมาชื่ออะไรนะชื่อสิทธัตถะที่ออกมาแล้วเหมือนกับประมาณว่าเป็นบุคคลเรียกว่าไม่สมประกอบอันนั้นกสทช.เรียกไปปรับ500,000นะฮะณตอนนั้นนะช่วงตรงนั้นซึ่งเขาก็ยอมรับนะฮะแต่ในขณะเดียวกันตอนที่อบรมกสทช.แล้วก็ในส่วนของในส่วนของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะซึ่งเขาร่วมมือกันเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกนะว่าไอ้สิ่งที่มันมินเมย์มากที่สุดคือการเล่าข่าวเล่าแบบไหนนะฮะให้คนได้ติดตามแล้วเล่าแบบไหนนะฮะที่ดูแล้วน่าฟังนะฮะแล้วไม่ควรจะเล่าแบบไหนซึ่ง3 คนนี้จัดอยู่ในหมวดสุดท้ายคือไม่ควรจะเล่าแบบนั้นนะฮะหมายถึงว่าในสิ่งที่เขาห้ามเนี่ย3 คนนี้ทำหมดเลยคือไปเขาเรียกสรุปเองโดยภาพที่เห็นมันก็เลยเกิดเรื่องราวขึ้นมานะฮะวันนี้ก็เลยแคปเอาไว้นะฮะแล้วก็ผมต้องดูก่อนว่าวันพรุ่งนี้เขาขอโทษออกอากาศหรือเปล่าถ้าเขาขอโทษออกอากาศเนี่ยก็คงจะไม่ก็คงจะต้องก็ถือว่าเป็นบทเรียนกับน้องเขาแต่ถ้าไม่มีการขอโทษเกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องอาจจะต้องแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทนะฮะเพราะว่ามันพูดไม่ได้นะพูดออกอากาศไม่ได้นะฮะโอ้โหผมพระเหลืองด้วยอย่างนี้บวชทำไม3 คนไม่มีความรู้รอบตัวเลยว่าพระอาจารย์ภัสกรเนี่ยใช้เวลาสะสมมากี่ปีฮะกว่าจะเป็นพระนักเทศน์แล้วก็มีศิษยานุศิษย์เยอะขนาดไหนท่านเผยแผ่พระศาสนาอย่างเดียวไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยแต่มาเจอไอ้3 คนนี้เข้าไปนี่สุดๆเหมือนกันก็เลยวันนี้ก็มาพิจารณาแล้วก็คุยกับพี่เอื้องภาสุรีพี่สาวของหลวงพี่ท่านพี่เอื้องก็บอกว่าดูตามเหตุกันน้องไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแล้วกันก็ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีฟีดแบ็กกลับมาเป็นเรื่องของกรรม
ผมก็มานั่งพิจารณาว่าสิ่งหนึ่งที่หลวงพี่มักจะสอนเราเสมอนะฮะคุณผู้ฟังครับนะฮะท่านก็จะบอกว่าคิดแล้วทำจำได้ไหมฮะคิดแต่ไม่ทำนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าคิดแล้วไม่ทำถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าแบ่งกันไปนะฮะก็คือคิดแล้วทำนะฮะไม่คิดแต่ทำนะฮะคิดแล้วไม่ทำนะอันสุดท้ายคือไม่คิดและคิดแล้วไม่ทำเนี่ยถ้าแบ่งครึ่งเขาเรียกผลกระทบโลกฮะฝั่งขวาคือมันไม่ทำมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นบนโลกใบนี้แต่ไม่คิดนะฮะแต่ทำไอ้ตัวนี้นี่เองเนี่ยทุกอย่างนะคิดแล้วทำกับไม่คิดแต่ทำเนี่ยมันมีผลกระทบโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพี่ภัสกรจึงบอกเสมอครับว่าไอ้กรณีแบบนี้มันจะเป็นตัวกรรมที่มันจะติดเราไปดังนั้นการกระทบโลกจึงมีเหตุปัจจัยมันเป็นภาวะปัจจัยให้เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตอยู่ทั้งคนและโลกใบนี้นะดังนั้นเราจึงต้องมานั่งพูดถึงแล้วก็มานั่งพิจารณาว่าแล้วถ้าอย่างนี้เราจะดำเนินการยังไงก็ต้องปล่อยไปนะฮะคือสรุปง่ายๆก็คือทั้งหมดทั้งมวลถามว่าโอโหสิไหมเราก็โอโหสิแหละเพราะจริงถามว่าเจ็บไหมมันไม่เจ็บนะแต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกน้องๆซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ในการนำเสนอข่าวเนี่ยว่าอยากจะให้นำเสนอข่าวให้มันละเอียดขึ้นหน่อยแล้วก็รอบคอบขึ้นหน่อยเพราะดูแบบนี้น้องไม่มีคุณภาพอมรินทร์ช่วงข่าวเช้าไร้คุณภาพมากบอกตามตรงนะคือคุณจะไปเทียบกับคุณพุทธะมันไม่ได้เลยคนละชั้นเลยฮะอันนี้ต้องยอมรับนะครับพอดูปุ๊บเรารู้ทันทีเพราะผมเป็นในอมรินทร์เมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนะฮะด้วยกันแล้วก็น้องเขาก็คือมันจำกันได้ดีอ่ะผมไม่ได้จากแบบชั่วร้ายนะจากกันแบบทุกคนรักกันอ่ะนะฮะเพียงแต่ว่ามันมีเหตุที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะตอนนั้นนะครับด้วยตรงนั้นนั่นเองนะฮะจึงทำให้วันนี้เลยต้องมาพูดในเรื่องของอานิสงส์ผลบุญนะครับวันนี้หลายคนเนี่ยก็มีความไม่สบายใจอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ส่งข้อความมานะหาผมเชื่อไหมทุกคนที่อยู่ใกล้ๆผมบอกพี่เลียวได้ทำงานบ้างหรือยังผมบอกก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าผมจะตอบคำถามแต่ละท่านก่อนเพราะผมรู้ว่าสิทธิ์ของหลวงพี่ภัสกรเนี่ยบางครั้งท่านจะทุกข์แล้วท่านมีปัญหาในเรื่องราวต่างๆเนี่ยผมเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดผมอาจจะไม่ใช่หลวงพี่ภัสกรแต่ผมพยายามจะเก็บทั้งหมดทั้งมวลหลวงพี่ให้ได้มากที่สุดแต่ผมคงไม่ใช่ท่านนะฮะผมทำได้เท่าที่ทำได้ฮะคุณผู้ฟังนะฮะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผมพยายามจะตอบให้หมดทุกคนตอบสั้นตอบยาวแต่ก็จะตอบเพราะน้องๆแต่ละคนที่เป็นเพื่อนผมในเฟซเนี่ยฮะจะรู้ว่าเวลาวันเกิดถ้าหากไม่มีเหตุการณ์หลวงพี่มรณภาพนะฮะตั้งแต่หลวงพี่มรณภาพเนี่ยผมไม่ค่อยได้ตอบแฮปปี้เบิร์ธเดย์ใครนอกจากมีเวลาจริงๆผมจะพิมพ์ไม่ใช่การสแตมป์ปั๊มไม่นะฮะผมจะพิมพ์เลยสุขสันต์วันเกิดทุกคนฮะเพราะผมถือว่าผมให้เกียรติทุกคนที่เป็นเพื่อนเราในเฟซบุ๊กแม้ว่าบางคนจะอวตารมานะอวตารมาส่องอวตารมาบางคนก็จะมีคำด่าหยาบๆคลายๆซึ่งเราก็ถือว่าไม่เป็นไรวันหนึ่งที่เขาอายุเขาเรียกว่าช่วงระยะเวลาเนี่ยนะเมื่อมันได้ปุ๊บเขาจะคิดได้นะวันนี้มันเป็นความคึกขนองเป็นความอยากลองนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งเขาคือผมเมื่อก่อนเราก็รู้ไงว่าผมถึงไม่เคยโกรธนะฮะถ้าสมมุติมันไม่เหลือบากกว่าแรงเนี่ยเราก็จะไม่โกรธแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยมาถึงไม่รู้จักกันเลยมาด่าพ่อล่อแม่อย่างนี้มันก็มีขึ้นบ้างถูกไหมฮะผมไม่ใช่พระอิฐพระปูนโอ้โหแล้วแต่โยมไม่ผมไม่ใช่คนดีผมคนเทาๆแต่เชื่อไหมตั้งแต่มีพวกพี่ชาวแพนด้าเนี่ยของหลวงพี่เข้ามาความเทาของผมเริ่มหายไปทีละนิดคือมันทำตัวไม่ถูกเพราะว่าอะไรผมเนี่ยหลายๆท่านเคยดูรายการเจาะใจใช่ไหมฮะผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อพัดอิฐนะครับแล้วก็เป็นศิษย์ของพระอาจารย์นวลจันทร์นะฮะพ
พัดอิฐนั้นนะฮะเป็นลูกเจ้าของโรงแรมหรูที่พิษณุโลกเอาจริงนะฮะผมเนี่ยบวชก่อนพัดอิฐซึ่งบวชแล้วก็ได้มาอยู่หลวงพี่ภัสกรสิ่งหนึ่งที่ผมนะฮะคือพัดอิฐเขาแย่งพูดเพราะเขาออกรายการเจาะใจ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มันทำให้ผมเนี่ยมันเลิกทุกอย่างแบบเสเพลได้เลยเพราะว่าพอเราได้บวชเนี่ยนะฮะตอนแรกผมตามทุกพี่ก่อนตามทุกพี่โดยที่ไม่ได้บวชนะก็เป็นเหมือนขโยมขโยมภาษาเหนือก็คือลูกศิษย์ไปนู่นไปนี่ไม่มีใครรู้ว่าผมคือน้องท่านก็ถือย่ามท่านใหญ่ๆเลยนะฮะเสร็จปุ๊บทุกคนเนี่ยมาถึงก็เฮ้ยกราบหลวงพี่แล้วผมยืนอยู่ข้างๆผมพยายามจะหลบบางทีหลวงพี่ยืนอยู่ในที่แคบๆนะคุณผู้ฟังท่านยืนอยู่ในที่แคบๆผมพยายามจะหลบมันหลบไม่ได้กลายเป็นว่าเราก็มีความรู้สึกว่าคือด้วยจิตของเขากราบหลวงพี่แต่ทิศทางมือเขามากราบผมก็ตายหามากราบเราเลยเหรอเพื่ออะไรยังไงแต่จริงๆแล้วเรารู้นะว่ากราบหลวงพี่แต่ด้วยปฏิกิริยาของผู้ที่มากราบพระอาจารย์ภัสกรเนี่ยผมเห็นสีหน้าเนี่ยทุกคนปิติทุกคนไม่ได้คิดหรอกว่าไอ้บ้าเนี่ยที่ยืนข้างๆเนี่ยมึงใครเป็นใครนะฮะมึงคือผู้วิเศษหรือคือใครไม่รู้แต่ว่าฉันไม่ได้กราบแกฉันกราบหลวงพี่ภัสกรด้วยระยะมันไม่ได้ผมว่ามีความรู้สึกว่าเขากราบเราก็รู้สึกว่าละอายนะตรงนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยวันที่ผมนุ่งผ้าขาวเตรียมจะบวชนะฮะก็เดินกับหลวงพี่ท่านนะฮะเพื่อจะขอลาญาติทุกท่านพระวิไลทุกท่านเลยที่อยู่ที่เชียงใหม่ณตรงนั้นเนี่ยทุกคนโมทนาสาธุแล้วก็เหมือนกับไหว้อย่างนอบน้อมผมก็มีความรู้สึกว่า100 วันพันปีญาติผมไม่เคยไหว้นะฮะแล้วเขาก็ไม่เคยคือเขาเคยให้ความสำคัญกับผมคนนี้นะฮะจนกระทั่งพอมาเจอตรงเนี้ยเรามีความเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่คือบุญพระเหลืองเหรอแล้วพอได้บวชเป็นพระนวกะก็คือพระใหม่ปรากฏว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับผมยุคพุทธิกะ02ฮะที่คลอง3วันที่หลวงพี่เทศสมดุลโลกสมดุลใจสมดุลธรรมผมเนี่ยต้องตั้งกล้องถ่ายนะฮะแล้วพอดีมันต้องเดินผ่านโยมผมก็นึกว่าตัวเราเป็นคฤหัสถ์กำลังจะเดินผ่านโยมก็หนีปุ๊บอุ้ยท่านเจ้าคะระวังค่ะเราก็เรียกใครท่านเจ้าคะผมไม่เคยได้ยินศัพท์นี้มาก่อนฮะก็เลยหันไปดูอุ้ยขอโทษนะฮะแล้วผมกำลังคิดเลยว่าเราจะเรียกตัวเราว่าอาตมานะฮะหรือว่าผมดีนะฮะเพราะพอดีว่าครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเมื่อเราบวชเป็นพระนั่นคือตายจากทางโลกมาสู่ทางธรรมเวลาใช้ตัวแทนตัวเราคำว่าผมเนี่ยอย่าใช้คำว่าอาตมาหรือว่าหลวงพี่ก็ได้นะฮะการที่ใช้คำว่าอาตมาหรือว่าใช้คำว่าผมเนี่ยควรจะใช้ในระดับเดียวกันก็คือใช้กับพระด้วยกันนะฮะพอถึงนะตรงเนี้ยเสร็จปุ๊บพอเขากราบเรามีความรู้สึกว่าบัดเนี้ยเราไม่ใช่ในเรียวคนเก่าแล้วเราคือพระแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเดินไปไหนผมต้องสำรวมขึ้นแล้วนะตอนนั้นเองเนี่ยผมถึงได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยนี่คือผ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนาก็คือผ้าเหลืองโอ้โหศักดิ์สิทธิ์จริงๆเมื่อเปลี่ยนตัวของผมออกมาเนี่ยโกนหัวเสร็จปุ๊บบอกตามตรงนะผมกับหลวงพี่เนี่ยเหมือนฝาแฝดเลย ทุกคนมาถามท่านเจ้าคะท่านเป็นอะไรกับพระภัสกรสุดท้ายเป็นพระแล้วไงแล้วมันไม่สามารถมุสาได้ก็เลยบอกไปอ๋อเป็นน้องครับ เป็นน้องเลยเหรอคุณอรุณเหรอไม่ใช่ครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกับท่านแต่บังเอิญหน้าเหมือนกันแล้วชื่อผมกับท่านเหมือนกันนะฮะดังนั้นก็ให้เรียกหลวงพี่เลียวท่านก็หลายคนก็จะทราบนะตอนนั้นนะฮะโอ้ยนะตอนนั้นเองทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยคืออยู่กับหลวงพี่ทั้งพรรษานะฮะไปยุคพุทธิกะ03เจอกับพระอาจารย์กเชนไปก็ไปเจอผี พระอาจารย์กเชนก็ด่า นะเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมกำลังเล่าคือนี่คือพลังบุญของพระเหลืองนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนั้นตรงนี้ผมไม่แปลกใจว่าทำไมหลวงพี่ภัสกรท่านเนี่ยนะฮะเวลาไปไหนจึงมี
เรียกว่ากัลยาณมิตรรวมถึงญาติธรรมและก็สหายธรรมของท่านซึ่งเป็นพระด้วยกันเนี่ยต้อนรับอย่างดีด้วยความที่ท่านเป็นพระขี้เล่นด้วยใช่ไหมฮะหลายคนก็จะเห็นแล้วเสียงหัวเราะท่านเป็นเอกลักษณ์มากนะเต็มปากเต็มคำเลย เหมือนผมบอกเฮ้ยมานี่เอ็งมานี่ผมก็จะไปนะฮะแต่พอเวลาบวชด้วยกันแล้วเอ็งไม่ได้แล้วไงนะท่านมานี่ แล้วหลวงพี่บอกกูก็กระดากปาก เคยเรียกน้องว่าเอ็งนะมึงเงี้ยอยู่ๆมาเรียกท่านบอกกูกระดากปาก โอ้ก็เลยบอกหลวงพี่ไม่เป็นไรหรอกเรียกไงก็เรียกงั้นเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนนะก่อนที่ไปเข้าเรื่องราวคือวันนี้ผมก็จะมาคุยในเรื่องราวของเหตุการณ์ในวันนี้ด้วยคือหลายคนก็ถามเข้ามาในเรื่องของธรรมกรท่านธรรมกรคือใครก็คือบุรุษผู้ที่ตัดหัวถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เขาว่ากันแบบนั้นแล้วก็บังเอิญว่าก็มาถามผมอีกแล้วสรุปว่าเขาไปอยู่ตรงไหนคือการมาถามผมว่าเขาไปอยู่ตรงไหนหมายถึงว่าจะรีเช็คว่าสิ่งที่ผมรับรู้เนี่ยว่าเขาอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วได้พบเจอพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะขออนุญาตทักทายหลายๆคนก่อนเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะผมยังอยู่ที่ธรรมสถานนะฮะมันไปไหนไม่ได้จริงเพราะโควิดมันล้อมรอบ รอบจริงๆฮะนะฮะแล้วมันเป็นอะไรที่ไปไหนก็ต้องระวังนะฮะวันนี้ขับรถไปที่ไปร้านคอมพิวเตอร์ก็ปิดหมดทุกอย่าง ไปนั่งทานข้าวก็ปิดหมดไปตลาดพระก็ปิดแต่คนในตลาดพระไม่ค่อยปิด นะฮะมุติเพียรสงบสวัสดีเจ้าสวัสดีครับนะฮะมาถึงป้าแก้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับโมทนาสาธุนะฮะป้าแก้วนะฮะคุณสดานันนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีฮะนะฮะลิตเติ้ลโฮปสวัสดีครับพี่เลี้ยวสวัสดีจ้านะฮะว่าไงหญิงพัดนะฮะคุณณัฐสิทธิ์สวัสดีครับพี่เรียวนะฮะคุณมิชัยสวัสดีครับพี่เรียวสวัสดีครับกอล์ฟสวัสดีครับพี่สวัสดีจ้านะฮะพยายามจะไลฟ์ให้ได้ทุกวันนะน้องๆแล้วก็พ่ออุ้ยแม่อุ้ยที่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่บางครั้งผมอาจจะหนักธรรมะไปหน่อยนะ เพราะว่าบังเอิญว่ามีศรัทธาของหลวงพี่ฮะเข้ามากันเยอะพอสมควรผมจะไปเรื่องผีตลอดอย่างที่น้องๆส่งมาอันนี้สุมาจริงๆนะฮะขอสุมาน้องๆที่ส่งเรื่องราวหลอนๆเข้ามาแล้วแต่พี่เลียวยังตอบคำถามเหมือนเดิมนะฮะส่งคำถามได้เหมือนเดิมแล้วผมก็จะตอบให้ยังเหมือนเดิมฮะแต่เรื่องผีขอเพลาๆลงหน่อยเนาะนะฮะมันเป็นช่วงที่ไว้อะไรให้กับพระอาจารย์ภาสกรนะผู้เป็นพระพี่ชายของผมนะฮะจนถึง50วันคือวันที่2นั่นแหละแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นมาว่ากันอีกที นะฮะเดี๋ยววันที่2ที่ธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็จะทำบุญ50วันแต่ว่าอันเนื่องมาจากว่าพี่เอื้องฝ่ายญาติเนี่ยให้ผมเป็นผู้ทำการถ่ายทอดสดก็จะทำการถ่ายทอดผ่านในเพจด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Facebook ด้วยดังนั้นณตรงนี้นี่เองก็จะทำการถ่ายทอดสดออกอากาศไปเริ่มตั้งแต่พี่เอื้องให้10 โมงแต่ผมจะเริ่ม9 โมงเพราะเดี๋ยวจะต้องพูดคุยแล้วก็บรรยายเรื่องราวของหลวงพี่ภาสกรก่อนแล้วก็ผลงานของท่านที่ผ่านมาพอสมควรเลยทีเดียวฮะเพราะฉะนั้น1 ชั่วโมงเนี่ยคุยกันไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาจนกว่าพิธีการจะพร้อมเพราะว่านิมนต์พระอาจารย์มา10 รูปแล้วก็โยมที่มาร่วมเนี่ยในพิธีนะตรงเนี้ยคือปกติแล้วใครที่มาธรรมสถานมักจะต้องมีของติดไม้ติดมือกลับไปนะฮะก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะก็จะแจกพระศิวลีในที่นี้มันเป็นแผ่นยันซึ่งปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อย อธิษฐานกันอยู่5 วัน5 คืนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นนะตรงเนี้ยอันนี้เดี๋ยวอันนี้บอกกล่าวไว้ก่อนว่าสำหรับมันจะมี social distancing จะไม่ต้องการให้คนเยอะพอสมควร ไม่ต้องการให้คนเยอะนะฮะเพียงว่าอันนี้บอกไว้ว่าโดยปกติแล้วเราจะเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมต้องดูเหตุการณ์ก่อนนะฮะว่ามากันเยอะไหมถ้าไม่เยอะก็จะแจก ตรงนี้แล้วถ้ามีโอกาสเป็นไปได้หากมีโอกาสนะฮะวันที่พระอาจารย์ภาสกรจะต้องสลายสังขารนะฮะก็คือ
เผาวันเผาหลวงพี่ถ้าเป็นไปได้ที่วัดมกุฏกษัตริยารามนะฮะก็จะนำเอาอันนี้ฮะพระศิวลีนะฮะเป็นแผ่นยันพระศิวลีเนี่ยแจกให้ซึ่งณตรงเนี้ยปลุกเสกเต็มที่ฮะเต็มกำลังเพราะฉะนั้น มีแค่จะพยายามให้ได้คือเดี๋ยวต้องอธิษฐานมันต้องอธิษฐานอีกรอบหนึ่งว่าท่านให้ทำกี่แผ่นไม่ใช่อยู่ๆอยากจะทำก็ทำอยากจะแจกก็แจกมันไม่ใช่ฮะเรื่องบางเรื่องตอบไม่ได้เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันสามารถพูดได้เลยเพราะอย่างครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอย่างผมถูกสั่งว่าให้แจกแค่120ผมก็จะทำมาแค่120นะฮะแต่ณตอนเนี้ยด้วยความเป็นพระอาจารย์ภาสกรผมต้องดูก่อนว่าคำว่าเขาตอบไม่ได้ว่าใครแต่มันก็จะมีบางอย่างที่บอกเราว่าทำแค่นี้พอนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยบางทีเหลือแล้วทิ้งเหลือแล้วคนไม่รู้ค่าก็มีนะฮะเอาล่ะอันนี้เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงว่าวันสลายสังขารหลวงพี่เนี่ยฮะผมจะนำไปมีแค่ไหนนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะคุณวรินทร์สวัสดีคุณเดียวข้าวสวัสดีครับนะฮะโมทนาสาธุนะฮะก้ามปูคอนหวันสวัสดีพี่เลียวจ้าสวัสดีครับขจรศิลป์สวัสดีครับพี่สวัสดีฮะก้ามปูข่าวล่าสุดเข้าป่าไปแล้วนี่คนนั้นครับพี่ปล่อยฮะทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นไปตามกรรมน้องนะฮะตัวกรรมเป็นตัวกำหนดชีวิตคนเราอยู่ทุกวันนี้คนที่เขียนสคริปต์ให้เราดำเนินชีวิตอยู่คือตัวกรรมนะเป็นวงกรรมดังนั้นผมถึงได้บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะชีวิตคนเรานั้นเมื่อมันมีวงกรรมแล้วมันก็ต้องมีตัวตัดวงกรรมนะเดี๋ยวก็จะมาคุยกันเหมือนเดิมนะฮะมาถึงตรงนี้คุณพิยสิทธิ์นะฮะสวัสดีครับเพิ่งได้ดูคนเดียวที่ให้สัมภาษณ์อมรินทร์ทีวีกราบขอบพระคุณมากๆครับที่ช่วยปกป้องพระอาจารย์ที่เคารพผมพูดตามหลักความจริงนะฮะเพราะว่าผมกับหลวงพี่เนี่ยบุกกันมาเยอะผมจึงรู้ว่าท่านถามว่าท่านจะชอบเรื่องราวแบบนี้ไหมหลวงพี่เป็นคนที่ชอบแต่ไม่เชื่อเข้าใจใช่ไหมฮะท่านชอบแต่ไม่เชื่อถ้าท่านชอบท่านต้องเทสจะให้ท่านจะให้ท่านเชื่อท่านต้องเทสเองผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างอาจารย์ท่านก็คืออาจารย์ไม่ชีเพียงเดือนหลวงพี่ภาสกรเทสนะฮะเทสในเรื่องธรรมะคือถ้าถามแล้วตอบท่านได้ฉับพลันเนี่ยสอบผ่านแล้วหลวงพี่ภาสกรเนี่ยนะตอนที่ดูพระเครื่องใหม่ๆท่านเทสหลวงแม่เลยถามมาต่อไปถามจนแบบหลวงพี่ไม่มีคำตอบถามจนหลวงพี่ได้รับคำตอบแล้วไม่รู้จะถามอะไรจนสุดท้ายหลวงพี่มาบอกว่ากูถึงยอมหลวงแม่นั่นแหละเพราะกูถามอะไรท่านตอบได้หมดเลยเนี่ยแหละสิ่งที่กูต้องการคำตอบเพราะว่าคุณอย่าลืมนะฮะภาวิไลเนี่ยเป็นพวกปัจเจกไม่อยากจะรับอะไรที่คนอื่นมาสอนยกเว้นหาคำตอบด้วยตัวเองมันเป็นเรียกว่าตระกูลเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยซึ่งผมเองก็มีเลือดตรงนั้นอยู่แล้วผมถึงไม่ค่อยเชื่ออะไรมากอย่างที่ผมบอกยุคแรกๆผมไม่เชื่อเลยจนกระทั่งมาเจอกับตาถึงอาจารย์แม่ชีผมถึงเรียกว่าน่าจะเป็นคนสุดท้ายฮะที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลในธรรมสถานความเป็นมาเป็นไปใครที่มาลองของก็โดนกันนะฮะกระจายคำว่าลองของนี้ลองทำนะฮะหมายถึงว่าพูดธรรมะพูดไปตอบมาพูดไปตอบมากระเด็นทุกรายนะฮะหนึ่งในนั้นก็จะมีพวกฤาษีนะฮะอย่างชายชุดดำเนี่ยหลวงพี่รู้ไหมผมว่าหลวงพี่รู้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่หลวงพี่อยู่ที่เนี่ยหลวงพี่โดนพวกฤาษีเขาจะแต่งตัวโอ้โหเต็มคอนเซปต์ฤาษีมาลองของกันที่นี่ก็คือรองในเรื่องของธรรมะพอพูดธรรมะเสร็จปุ๊บเนี่ยหลวงพี่ก็ซัดกับธรรมะกับก็ถึงได้เดินกลับขึ้นรถไปนะฮะทำไมท่านจะไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยบุรุษแปลกๆแบบนี้ท่านเจอมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงได้พูดไปตามเนื้อผ้าแล้วแบบเนี้ยที่มีมาธรรมสถานแต่งชุดดำไม่ใช่นี่คนแรกนะฮะมีมาหลายคนแล้วนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยจะบอกไงดีเรื่องบางเรื่องมันเหนือธรรมชาติ
อาจารย์แม่ชีท่านก็จะบอกงี้ว่าให้บอกว่าถ้าคนนี้มาไม่ต้องบอกว่าฉันอยู่ไม่ต้องบอกว่าแม่ชีอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ต้องบอกว่าพระอาจารย์ทุกรูปอยู่ให้บอกว่าท่านติดกิจนิมนต์ซึ่งพอถึงตรงนั้นเสร็จปุ๊บอาจารย์แม่ชีก็เลยนิมนต์ทั้งหมดทุกรูป5 รูปตัวเนี้ยขึ้นไปสวดมนต์ด้านบนไม่มุสาติดกิจนิมนต์หลวงแม่นิมนต์ขึ้นข้างบนหลวงแม่บอกว่าก็กายทิพย์มันดำซะขนาดนั้นคือคำว่ากายทิพย์ดำคุณผู้ฟังฮะคนทุกคนจะมีออร่าคนทุกคนจะมีเขาเรียกกายทิพย์มันจะฟ้องเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นคนทุศีลออร่าของคุณเนี่ยนะฮะหรือว่าใบหน้าของคุณเนี่ยมันจะมีภาพซ้อนมาว่ามึงหน้าดำนะเป็นคนที่หน้าดำมากเพราะนั้นศีลมึงพร่องนะฮะศีล1-5พร่องข้อไหนมันจะมีสีบ่งบอกนะฮะแล้วก็ใครที่กำลังป่วยมันก็จะมีเป็นออร่าบอกนะฮะว่าเป็นสีนี้สีนี้สีนี้คนนี้กำลังปิติอยู่นะฮะเป็นสีนี้สีนี้สีนี้นะฮะถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณมีออร่าแบบไหนมันจะมีเขาเรียกกล้องถ่ายออร่าประมาณพร้อมกับโปรแกรมตอนนี้เมื่อก่อนนั้นมันเครื่องละ2 ล้านนะฮะตอนนี้รู้สึกจะเหลือ100,000 กว่าบาทนะฮะแล้วมันจะเป็นกราฟขึ้นนะฮะแล้วก็พอถ่ายมาเนี่ยภาพคุณจะเป็นมีออร่าทันทีแล้วมันจะมีทั้งสีเขียวบ้างเหลืองบ้างขาวบ้างแล้วแต่เรานะฮะอันนี้บอกก่อนมันมีจริงๆนะครับแต่อันนั้นเขาใช้เครื่องที่นี่ไม่ต้องใช้เครื่องหลวงแม่บอกเลยไล่กลับก็จะเป็นแบบนั้นฮะนี่ฮะมีเยอะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าผมยังไม่เห็นของจริงนะเท่ากับอาจารย์แม่ชีเพียงเดือนซึ่งท่านเสียไปแล้วนะฮะแล้วอย่างหนึ่งคือหลวงพี่เคารพธรรมนะฮะเคารพธรรมะนะตรงนี้อาจารย์สวัสดีเพื่อนเรียวสาธุโมทนาสาธุฮะวันนี้ก็ได้คุยกันแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าหลายๆคนได้ทราบไหมว่าหลวงพี่ภัสกรครั้งหนึ่งเคยถูกล่านะฮะหลวงพี่ภัสกรกับพระอาจารย์คาเชเนี่ยเคยถูกล่าจริงๆนี่คือเรื่องจริงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะฮะต่อมาคุณแอปเปิลสวัสดีค่ะคุณเรียวสวัสดีครับนะฮะคุณแอปเปิลอยากร่วมบุญเนี่ยคือถ้าเป็นในส่วนของผมเองมันจะเป็นโครงการอิ่มบุญอุ่นใจน้องมันจะเป็นโครงการที่รอเด็กขึ้นดอยนะฮะมันจะเป็นปลายปีซึ่งมันเพิ่งจะผ่านมาเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าถ้าอยากทำบุญเนี่ยก็กู่ของหลวงพี่ภัสกรนะฮะยังขาดอยู่นะฮะแล้วก็มีในส่วนของบุญของธรรมสถานนะฮะอันนี้ก็ร่วมบุญได้เพราะเป็นทั้งค่าน้ำค่าไฟแล้วก็เป็นค่าพระสังฆทานเป็นบัญชีหลวงพี่นุกหมดเลยนะฮะตรงนี้ที่หลายๆท่านที่อยากจะร่วมบุญผมก็ส่งหน้าปกบัญชีให้เป็นที่เรียบร้อยไม่ต้องมาโอนให้ผมฮะไม่รับ ไม่รับ นะฮะอันนี้เพราะว่ามองว่าให้ด้านนู้นดีกว่าเพราะว่าศีลท่าน227นะฮะผมแค่5 บางทีพ่องมั่งนะรับศีลปานาติปาตายุงมาพัว เนี่ยเหลียวนะพูดเล่น นะจ๊ะเอาแล้วฮะคุณสนอสวัสดีครับคุณเรียวรอคุณเรียวเช่นเดียวกับรอพระอาจารย์โมทนาสาธุนะฮะผมก็พูดได้ตามเหตุปัจจัยนะเพราะว่าด้วยนะตรงนี้คนเชียงใหม่เองแล้วก็หลายๆคนที่เป็นแฟนรายการเดอะเฮียนเนี่ยก็จะรู้ว่าผมจะหนักไปทางเรื่องจิตวิญญาณธรรมะมีสอดแทรกบ้างนะครับแต่ว่าเราพูดคุยในฐานะที่เหมือนกับว่าเราคือคนกันเองสงสัยก็ถามกันนะฮะตอบได้ก็จะตอบไม่ได้ผมก็จะพักไว้ก่อนแล้วก็อีกวันนึงจะมาตอบให้จากคำถามนี้ที่ค้างเอาไว้นะนี่นู่นนั่นก็ว่ากันไปอย่างวันนี้มดถามว่าทำไมผีจึงเข้าคนน้องมดฮะผมค้างไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมดฟังอยู่นะฮะฟังอยู่ไหมนะทักมาหน่อยนะทำไมผีจึงเข้าคนเพราะน้องของเขาถูกผีเข้าเดี๋ยวจะมาพูดกันมันเป็นเพราะอะไรนะฮะคุณวัฒจักรนะฮะครับพี่เลียวสวัสดีครับนะฮะพี่สนมบอกว่าร่วมบุญงานพระอาจารย์ในวันที่2โอนเข้าบัญชีไหนคะวันที่2นะฮะร่วมบุญใช่ไหมฮะเข้าบัญชีหลวงพี่นุกฮะนะก็เป็นบัญชีธรรมสถานไปแล้วก็ช่วยแจ้งหลวงพี่นุกนิดนึงนะฮะบอกว่าอันเนี้ยเป็นพลวะปัจจัยนะฮะให้กับ
พระอาจารย์ภัสกรในการทำบุญวันที่2นะฮะคุณพิมพ์สวัสดีค่ะนะฮะมาถึงนะมุกมิกสวัสดีค่ะพี่เรียวสวัสดีฮะมุติบอกว่าหน้าคุณเรียวดูสว่างกว่าชายชุดดำอีกเจ้าวิตายแล้ว อันนี้ออร่าหรือแสงฮะ นะฮะApple บอกว่ารับทราบค่ะคุณเรียวร่วมทำบุญกู่ไปแล้วค่ะยังขาดอยู่ใช่ไหมคะขอบพระคุณค่ะยังขาดอยู่ฮะนะฮะก็ได้เรื่อยๆของผมเองเนี่ยนู่นกว่าจะขอเป็นในส่วนของการโมทนาบุญกันเนี่ยนะหลังโหเลยกฐินกันไปแล้วฮะพูดถึงเรื่องราวของกฐินเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะฮะคุณกรกมลสวัสดีค่ะโมทนาสาธุครับสวัสดีฮะผมเอาทีละข้างก่อนนะ เดี๋ยวว่ากันนะครับเอาละมาข้างนี้บ้างคุณศักดิ์พิรุธนะฮะโมทนาสาธุนะครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะคุณปฐมพรสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะฮะพอดีคนเขียนยันในพระล็อกเก็ตนะฮะของแพนด้ากลุ่มแพนด้าเขานอนอยู่ตรงนี้ตาโจเดี๋ยวไว้จะเรียกมานั่งสัมภาษณ์ดูนะฮะสวัสดีฮะคุณลิลลี่นะฮะสวัสดีครับนะฮะสวัสดีฮะพี่จัญญาสวัสดีค่ะพี่เลียวใครเป็นพี่ สวัสดีครับพี่เลียวนะฮะคุณศักดิ์ธิรุธเสนอข่าวเอามันแต่ไม่รับผิดชอบความรู้สึกผู้เสียหายก็อย่างว่าฮะทุกอย่างย่อมมีผลกระทบเมื่อมันกระทบโลกมันก็จะมีผลสะท้อนกลับไปนี่คือสมดุลโลกจริงๆนะฮะแต่ให้เราสมดุลใจกันไว้ก็คืออะไรที่รู้สึกว่าขุ่นมัวให้ดึงกลับมาจงดึงจิตกลับมาให้มันมีสติคำว่าสติก็คือเมื่อมีสติอันที่นิ่งแล้วเนี่ยมันจะเดินต่อได้คนไหนที่ขาดสติเนี่ยยกตัวอย่างได้เลยฮะคนที่เป็นคนที่ขาดสติเนี่ยมึงมาไอ้พุบเรียบร้อย ไปไหนต่ออ๋อคุก เขาเรียกขาดสตินะฮะเขาเรียกชั่ววูบดังนั้นอยากให้ทุกคนดึงครับกลับมานะฮะไม่ต้องไปแค้นนะครับถามว่าแค้นไหมมันเป็นการทดสอบนะคุณเฮ้ยมันทำแบบนี้นะฮะอันนี้หมายถึงว่าผมก็จะบอกพ่ออุ้ยแม่อุ้ยหลายคนที่มีประสบการณ์สูงอยู่แล้วบางคนยังติดเหล้าอยู่ผมจะบอกว่าบางทีเราต้องใช้คำว่าขันตินะนิดนึงความอดทนเพราะว่าพ่ออุ้ยบางคนติดเหล้าหนักมากมาถามผมว่าจะเลิกยังไงมันยากนะฮะถ้าพ่ออุ้ยไม่มีความตั้งใจแล้วก็ไม่มีบทสะเทือนใจหรือว่าบทเรียนของชีวิตยากมากผมเคยเจอไม่กี่คนหนึ่งในนั้นมีหลวงพี่หนุ่มฮะซึ่งเป็นนักเลงหัวไม้ของบ้านฝายหินผมเนี่ยกล่อมหลวงพี่หนุ่มจนบวชปัจจุบันรุ่นที่แกบวชอยู่เนี่ยนะฮะ20 รูปเมื่อก่อนนี้เหลือแกรูปเดียวที่ยังไม่สึกจนถึงปัจจุบันอยู่บนวัดฝายหินเนี่ยนั่นคือมันเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจนะฮะใครจะว่าท่านนะฮะไม่ค่อยเอาไหนแต่ผมมองว่าแค่ท่านห่มเหลืองแล้วก็รู้จักทำวัดเช้าทำวัดเย็นรู้จักปฏิบัติธรรมเล็กน้อยใช้คำว่าเล็กน้อยผมก็ภูมิใจแล้วฮะเพราะนั่นคือสิ่งที่เราดึงเข้ามาได้เขาหักดิบได้ยินเลยไหมฮะหมาหอน นะฮะคุณกนิษฐาสวัสดีค่ะนะฮะคุณสุวรรณยาสวัสดีค่ะนะฮะคุณวิรุณสวัสดีติดตามนะครับโมทนาสาธุนะฮะเจสวัสดีครับพี่เลียว ชอบเสียงหลังมากตอนนี้ป่ะ เห็นไหมหน้าม้าผมฮะหน้าม้า เอ้ย ไอ้พวกนี้ขออภัยนะฮะผมห้ามเขาไม่ได้คือใช้กันคนละภาษาน่ากลัวเลยตัดหนึ่งตายแล้วโอ้ยขำมันอะ เนี่ยฮะมาของแท้ๆไม่ใช้ซาวด์เอฟเฟกต์
ไม่ต้องไปกดแล้วเฮ้ยจะต้องมี นะฮะหมาหอนล้วนๆนะฮะเจชอบเสียงฉากหลังมากนะฮะเขามาแล้วเขามาเอารางวัล เห็นไหมเอ้ยไม่ต้อง อันนี้มูมูกับมาม่านะไม่ต้องลูกเอ้ย นะครับนะฮะเทวดาเดินดินดีครับนะฮะแม่นนะฮะสวัสดีฮะคุณจันทร์วันนี้คลิปที่ฉายซ้ำเช้าตรงอริยสัจ4กลางคืนทำพิธีอโหสิกรรมนะฮะจริงๆผมอยากจะนำอโหสิกรรมนะฮะแต่ว่าผมว่าให้หลวงพี่ท่านเนี่ยในรูปแบบผ้าเหลืองอะดีที่สุดนะฮะทุกอย่างมีเหตุและมีปัจจัยจริงผมจะบอกว่าบทอโหสิกรรมที่หลวงพี่ใช้อะทุกวันนี้มันมีพลังมากแต่อย่างที่ผมบอกฮะมันจะมีพลังก็ต่อเมื่อวันที่ใช้ด้วยเพราะว่าต้องใช้อาศัยกำลังวันของพระพุทธเจ้าผู้ที่แต่งแล้วก็เขียนบทตรงนี้ก็คือพระอาจารย์ใหญ่คือพระอาจารย์นพพรอธิจวังโสอยู่ที่เชียงดาวอยู่ในป่าเลยฮะพระอาจารย์นะฮะทุกวันนี้ท่านไม่รับแขกนะรับเฉพาะช่วงเวลาตอนเช้าอย่างเดียวแล้วก็กลับเข้ากุฏิปิดกุฏิพิจารณาธรรมอย่างเดียวฮะประกาศอโหสิกรรมอย่างเดียวทุกวันไม่มีวันไหนที่ท่านไม่ประกาศอโหสิกรรมนะฮะท่านบอกว่าช่วยส่งทวยเทพเทวดาเหล่าสัมภเวสีที่มันมาพอมันขึ้นเสร็จปุ๊บมันก็จะมีมาเรื่อยๆมันไม่มีวันสิ้นสุดครับมันเป็นอินฟินิตี้พวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยณตรงนี้นี่เองคนที่จะทำพิธีอโหสิกรรมได้1ศีลต้องบริสุทธิ์2ต้องมีกำลังเยอะนะฮะ3มีศรัทธาที่มั่นคงนะฮะ4ต้องอาศัยกำลังวันนี่คือสิ่งที่พระอาจารย์ใหญ่ท่านบอกทุกครั้งไปหลวงพี่ทำพิธีอโหสิกรรมเนี่ยท่านไม่ได้คาดหวังว่าจะปลดปล่อยสัมภเวสีหรือว่าตัวกรรมของแต่ละคนได้นะฮะแต่ขอให้เหมือนกับว่าเมื่อโยมนั้นเมื่อรับฟังในบทของอโหสิกรรมปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีบางอย่างฮะมันจะคลิกกันแล้วมันจะปลดมันจะปลดไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าตัวเขาเรียกว่าตัวกรรมอ่ะที่มันจะเข้ามาถึงมันสะท้อนออกทันทีมันจะมีแต่มันสะท้อนมากไหมมันสะท้อนออกไม่มากเพราะมันต้องอาศัยกำลังวันของพุทธเจ้านะฮะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นมาฆบูชาวิสาขาบูชาอาสาฬหบูชารวมถึงวันอัฐมีบูชา4วันฮะ4วันนี้เท่านั้นเนี่ยสำคัญมากดังนั้นนะฮะจะให้ได้ผลจริงๆเนี่ยต้องเป็นวันนั้นคือมันเวลามันโกยหมดเลยหลวงพี่ภัสกรจึงพยายามทำทุกวันเพราะเขาเหมือนกับว่าท่านออมอ่ะท่านกำลังออมในเรื่องของตัวกรรมให้ท่านแต่ละคนเวลาประกาศอโหสิกรรมเนี่ยมันออมออกไปทีนี้5 บาท5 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 บาทอย่างน้อยเดี๋ยวมันจะหลุดดีไม่หลุดเลยไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านถึงขยันที่จะทำท่านไม่สนหรอกว่าวันนี้คือวันอะไรแต่ทำให้โยมนะเพื่อจะปลดให้ได้นะฮะแล้วมันปลดได้จริงๆแต่สังเกตไหมทุกครั้งที่ปลดเนี่ยหลวงพี่ท่านจะเหนื่อยด้วยแรงผ้าเหลืองที่ต้องปะทะเยอะมากนะฮะคือมันจึงมีที่มาที่ไปในเรื่องของการทำพิธีอโหสิกรรมนะฮะถ้าถามผมอะกำลังผมพอไหมกำลังผมก็พอแต่ผมไม่ได้อยู่ในผ้าเหลืองไม่อยากจะบังอาจไปขนาดนั้นเอาไว้เมื่อไหร่ก็ตามวันดีคืนดีเนี่ยผมว่าให้หลวงพี่นุกอย่างน้อยเนี่ยท่านมีผ้าเหลืองคุ้มทำไมจึงมีผ้าเหลืองจึงมีพลังมากขนาดนั้นผ้าเหลืองมีพลังฮะจริงๆแล้วด้วยณตรงนั้นเองเนี่ยพระพุทธองค์นั้นใช้ผ้าเนี่ยผ้าห่อศพนะฮะมาทำเป็นจีวรโดยมีเรียกว่าเป็นพระอสีติมหาสาวกอีก1 รูปซึ่งเป็นผู้ออกแบบนั่นก็คือพระอานนท์นะฮะพระอานนท์เนี่ยนะฮะออกแบบจีวรนะฮะในขณะที่ท่านกำลังเดินทางไปสู่แคว้นมคธเนี่ยก็ดูคันนาคันนานี่มันก็น่าจะถ้าเราตัดผ้าแล้วก็ต่อให้มันเหมือนคันนาได้เนี่ยนะฮะน่าจะเวิร์กนะฮะแล้วทั้งหมดต่อด้วยกันเป็น9 ช่องเขาเรียก9 ขันต้องมีด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งท่านก็ลองตัดมาแล้วมาให้พระพุทธองค์ดูปรากฏว่าพระพุทธองค์บอกเลยว่าโอ้นี่เนี่ยดูก่อนอานนท์ผ้านี้ช่างงามเหลือเกินท่านก็ห่มเลยนั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี5 ขันกับ9 ขันถ้าตามพระวินัยเวลาบวชพระ9 ขันนะฮะคลี่ออกมามันจะเป็นช่องผ่า9 ช่อง
นั่นแหละฮะตามพระวินัยนะเพราะฉะนั้นบางคนอยากไม่ทราบใช่ไหมเวลาซื้อจีวรไม่ทราบมาก่อนใช่ไหมต้องมี9ขันฮะเวลาร้านก็จะถามเอา5หรือ9บอกไปแล้ว9นะฮะบางคนคิดว่า5ก็พอ5ใช้เนนนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเป็น9เนี่ยใช้กับพระนะฮะคุณบัวอ่านว่าบัวใช่ไหม บัวลมใช่ไหมฮะสวัสดีค่ะสวัสดีฮะคุณรุ่งสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีครับผมคุณเอสวัสดีค่ะเทวดาพี่เลียวสู้ไอ้พวกนี้เหรอหอนตาม สู้ไม่ได้ คุณชลิตาสวัสดีค่ะคุณเลียวจากเยอรมันค่ะโมทนาสาธุฮะคุณพองศรีฮะพี่พองศรีสวัสดีค่ะคุณเลียวสวัสดีครับคุณสมภูมิสวัสดีค่ะคุณเรียวเห็นคุณเรียวแล้วคิดถึงพระอาจารย์จังเหมือนนะฮะ ผมเหมือนนะฮะอยากได้บ้างจังนี่คือพระศิวลีใช่ไหมฮะเดี๋ยวไว้ถึงวันงานก่อนค่อยว่ากันนะเพราะว่ามันเหนื่อยนะคุณเวลามันปลุกเสกมันต้องอาศัยกำลังพอสมควรนะฮะ นะฮะขอบารมีครูบาอาจารย์มันไม่ใช่ของง่ายเลยนี่ผมก็อยู่ในชุดไพรเวทมากนะฮะแล้วก็นุ่งเหมือนขออภัยนะเขาเอาอีกแล้วนุ่งเหมือนจีวรพระ มันก็จะประมาณหนึ่งนะฮะก็สีกักนี่แหละฮะมาถึงคุณจันของที่ระลึกพอสำหรับชาวแพนด้าด้วยไหมฮะผมเอาไปเผื่อทุกคนฮะเพียงแต่ว่าต้องดูก่อนว่าเขาอนุญาตให้ทำได้กี่ชุดเต็มที่ผมว่าน่าจะถึง 1,000 คิดว่านะฮะแล้วหมดเลยไม่แจกแล้วนะฮะคุณนงครานเพิ่งเข้ามาค่ะสาธุครับคุณออร่าสวัสดีค่ะตามมาฟังจากกลุ่มแพนด้าค่ะเนี่ยรู้สึกว่าเกรงแล้วนะฮะคุณสมภูมิชอบเสียงร้องกบเขียดคิดถึงบ้านพักครูในอดีตที่เคยอยู่จังวันนี้เสียงร้องเบากว่าเมื่อวานวันนี้เสียงหมาจะดังฮะ นะโอ้สุดๆนะฮะคุณสุภชานะคุณนกนะฮะสวัสดีค่ะคุณเรียวสวัสดีครับผมคุณเบญจันทร์สวัสดีค่ะคุณเรียวสวัสดีครับคุณสุมนารายงานตัวค่ะชาวแพนด้านะฮะคุณเบญจันทร์จากแพนด้านะฮะโอ้ยคุณโกงสวัสดีค่ะคุณเรียวโมทนาสาธุนะฮะนะครับเสือขาวสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับอ้ายบ่าวสวัสดีฮะเห็นไปลุยกันนะจ๊ะระมัดระวังด้วยเนอะน้องบ่าวเนอะนะฮะคุณเป็นจะหอนกันใหญ่ใช่ผมจะบอกว่าถ้ามันไม่หยุดผมจะหอนตามมัน นะดูเขาจะชนเนี่ยเขาจะชนเนี่ยเห็นไหมตายมุนะฮะคุณปฐมพรโอ้ได้ฟิลเลยค่ะ นะฮะจะบอกว่าพระอาจารย์มาหรือเปล่าไม่หรอกครับอันนี้ไม่ใช่เพราะหลวงพี่เนี่ยถ้าท่านมาท่านจะอยู่แถวกุฏิท่านด้านนู้นนะฮะแล้วก็ตรงที่ตั้งแท่นท่านไว้นะฮะอยู่ธรรมสถานหลังเก่าตรงนี้ผมอยู่หลังใหม่ฮะนะฮะก็เป็นอาคารวิสารเรืองเดชซึ่งด้านบนเนี่ยมันมีอันนึงซึ่งจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยทุกคนเลยฮะบอกเป็นเสียงเดียวกันกับพระอาจารย์ภาสกรเสมอว่าวันที่ท่านเอารูปปั้นท่านออกมานะฮะยกมาแล้วก็มาถามเรียกผมขึ้นมาเฮ้ยดูดิเหมือนหลวงพี่ป่ะผมก็ทำไมหลวงพี่นี่กูใส่แว่นท่านก็ถอดแว่นแล้วเอาไปใส่ที่รูปปั้นท่านเป็นไงเหมือนปะวะหลวงพี่ปั้นรูปปั้นตัวเองเหรอบอกทำไมบอกเขาไม่ให้ปั้นใครว่าเขาโบราณเขาก็ว่าไว้ว่าคนเป็นเนี่ยอย่าเพิ่งปั้นนะยกเว้นพระเจ้าแผ่นดินนะฮะแล้วท่านบอกโอ้งมงายนะฮะท่านพูดเรื่องแบบนี้มากูปั้นบอกแล้วว่าภาวิไลจะต้องเป็นแบบนี้ฮะไม่ค่อยเชื่อเพราะหลวงพี่วิทยาศาสตร์ไงนะฮะคือหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่า เขาคนเป็นเขาจะไม่ให้ปั้นนะฮะรูปปั้นตัวเองมันเหมือนกับเป็นการแช่งอ่ะแล้วก็จริงๆนะวันนี้นะฮะ
คุณจันยามาติดตามคุณเรียวหลังจากที่พระอาจารย์มรณภาพมาจากกลุ่มแพนด้าติดตามฟังแล้วชอบมากค่ะผมอาจจะไม่เหมือนหลวงพี่นะผมบูไม่เหมือน ผมบูไม่เหมือนท่านนะฮะเพราะท่านชนเลยไงแต่ผมไม่ชนเพราะว่าผมมาศีลห้าไปชน227ผมก็ตาย นะเหมือนเอาไม้จิ้มฟันไปแทง10 ล้อ นะฮะทำไมคำว่าชนหมายถึงว่าไม่กล้าไปปรามาสแต่เราพูดในฐานะที่เราเห็นด้วยตาฟังด้วยหูแล้วพิสูจน์กันจริงๆอันไหนคือภาวะบางภาวะอย่างเช่นหลวงพี่ท่านไม่มีทางในนะสมมุตินะหลวงพี่ท่านไม่มีกำลังภายในหลวงพี่ท่านมีแต่ปริยัติกับปัญญาบังเอิญว่าสมมุติผมมีภายในแล้วปัญญามีน้อยนิดนะฮะเอามาแมทกันแบบนี้นะฮะแล้วต่างคนต่างไปด้วยกันอย่างนี้มันแมทกันได้แต่ถ้าจะให้สมมุติว่าพอไปด้วยกันแล้วบังเอิญผมไม่อยู่หลายคนไปถามภายในหลวงพี่บางเรื่องท่านตอบไม่ได้ท่านก็จะเดี๋ยวรอถามพวกมีภายในพวก X-Men อะไรอย่างนี้เป็นต้นท่านก็จะประมาณนี้ฮะท่านก็จะพูดอย่างนี้เสมอเสือขาวบอกน่ากลัวอ่ะอีน่ากลัวครับพี่ยังกลัวเลยนะฮะคุณพี่สุวรรณยาใช่ไหมฮะสาธุค่ะจากนอร์เวย์โอ้ยโมทนาสาธุฮะพี่หนาวมากเลยสิ นะฮะพอดีว่าผมเนี่ยกำลังศึกษาเรื่องศาสตร์รูนอยู่นะฮะก็เป็นแถวสแกนดิเนเวียแถวไอซ์แลนด์เพราะเป็นศาสตร์ของพวกไวกิ้งนะเสือขาวเสียงเขียดเสียงกบฟินขนาดครับอ้ายนะ นะฮะอ๋อพี่พุทธบอกวันนี้คีย์แบ็กเนาะก็เดี๋ยวให้พระอาจารย์เวลามันลง YouTube ไงพระอาจารย์ท่านจะคีย์ข้างหลังได้ขาดเลย ส่วนอีกอันนึงจะเห็นต้นสักอยู่ด้านนี้นะฮะมีต้นสักอยู่นะครับนะฮะคุณนุกนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีฮะคุณจิรภาสวัสดีค่ะคุณเรียวชาวแพนด้าค่ะโมทนาสาธุฮะนะฮะคุณวีดาสวัสดีค่ะชาวแพนด้านะครับเสื้อขาวเสียงหมาหอนวังเวงเนอร์ ไอ้บ่าวนะฮะว่างๆเจอกันหน่อยนะ เสือขาวน้องอีกหนึ่งคนน่ารักมากนะฮะน้องออยเสือขาวจากออฟโรดเดอะแฟมิลี่นะครับเวลามีอะไรเนี่ยโอ้ยน้องเขาจะปะอ้ายปะ นะฮะอีกหนึ่งน้องชายน่ารักมากๆมาต่อทางด้านนี้บ้างวันนี้ไม่ได้คุยไม่ได้คุยเนี่ยเรื่องบุญเรื่องกรรมไม่ต้องทักกันไปนะครับก็มาถึงทัศนนท์สวัสดีครับพี่เลียวแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะฮะน้องขอให้มีความสุขร่ำรวยนะกับกิจการในเรื่องของอะไรนะต้นไม้ขนาดเล็กและไม้เกษตรใช่ไหมจากเมืองเลยนะครับมาถึงคุณอุทิศกราบนมัสการพระอาจารย์ภาสกรโมทนาสาธุแทนหลวงพี่นะครับนะฮะแล้วก็สวัสดีครับคุณเลียวสาธุครับนะฮะมาถึงมุกมิกหอนซะด้วย มันได้ฟิลฮะนะครับก้ามปูน่ารักหมา ที่มันนอนข้างๆมันนอนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยข้างๆผมเลยนะฮะนะฮะคุณจิตนุชาสวัสดีค่ะคุณเรียวไลฟ์วันไหนบ้างคะเนี่ยเพิ่งสวดมนต์นั่งสมาธิให้พระอาจารย์เสร็จนะบัดนาว ก็จะมีผมเนี่ยจันทร์อังคารพุธแต่ว่าอันเนื่องมาจากว่าปกติแล้วพฤหัสศุกร์เนี่ยจะเป็นหลวงพี่นุกกับพี่ละอพอดีว่าคู่เขาเรียกว่าบัดดี้ของหลวงพี่นุกเนี่ยป่วยนะฮะก็คือพี่ละอป่วยพี่ละอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้พฤหัสศุกร์เนี่ยพี่กับตุนุกไม่จัดนะฮะเราจะเรียกตุนะฮะพระเมืองเหนือเนี่ยเราจะเรียกตุก็คือสวาตุหรือว่าสาธุหรือว่าตุเจ้านะก็คือพระเจ้าเนี่ยฮะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคำว่าพระเจ้ามาจากไหนพระเจ้าเนี่ยมาจากพุทธนี่แหละ โอ้พระเจ้าไม่ใช่โอ้ตุเจ้า นะจริงๆแล้วก็คืออยู่ตรงเนี้ยนะฮะเราก็จะจัดกันในบริเวณแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้คิดว่าผมน่าจะเว้นวันพฤหัส1 วันนะฮะเพราะว่าขอพักหน่อยนะครับเพราะบางทีคุณจัดแบบนี้มันใช้กำลังเยอะนะหลวงพี่จะทราบ
ว่าเวลาผมจัดรายการจิตวิญญาณเนี่ยมันใช้กำลังเยอะมากอ้าวสวัสดีอันวัสบะนะแหมนะฮะโอเคน้องชายนะพอดีว่าก็เดี๋ยวนะฮะคุณผู้ฟังที่ฟังรายการวิทยุอยู่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ทุกทั่วหน้าแล้วกันสิ่งที่ผมพูดอยู่ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะฮะฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับฟังด้วยจงใช้หลักกาลมาสูตรแล้วกันคือหลายท่านก็บอกผมว่าคนนี้ใช่ไหมคะคุณเรียวบอกเอ้าทำไมครับก็ใช่ครับผมฮะเรียวครับน้องหลวงพี่ใช่ไหมคะน้องพระอาจารย์ใช่ไหมคะใช่ครับผมน้องพระอาจารย์คนนี้หรือเปล่าคะที่คุยกับผี เดี๋ยวนะฮะผมก็เลยถามอะไรคือคุยกับผีก็พระอาจารย์บอกเสมอว่าน้องชายท่านคุยกับผีได้ นะฮะอันนี้ก็คือท่านอาจจะคือน้องท่านมีเยอะไม่ใช่ผมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งมั่นใจว่าจะเป็นผมดังนั้นเนี่ยผมเองก็คือเป็นแค่น้องคนหนึ่งที่คอยรับใช้หลวงพี่ท่านอยู่ใกล้ๆนะฮะคือมันมีอย่างนี้ฮะมีคนมาถามว่าบุญเนี่ยช่วยเราได้จริงเหรออะไรคือบุญนะฮะบุญมันคือความสุขความเจริญไงคุณผู้ฟังแล้วบุญมันช่วยเราได้จริงเหรอในเมื่อเราทุกข์เคยทำบุญยังนะฮะลองทำดูนะฮะอะไรคือบุญบุญกิริยาวัตถุ10ประการมันมีอะไรบ้างถ้าจะพูดเป็นบาลีก็คงจะเวอร์ไปเราพูดแบบบ้านๆเลยบุญกิริยาวัตถุเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่าวัตถุแต่วัตถุในที่นี้เนี่ยมันคือการรวมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของจตุปัจจัยในเรื่องของการออกแรงด้วยกำลังนะออกแรงด้วยมันสมองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือตัวนี้ฮะคือตัวแรกตัวต่อไปเนี่ยมันคืออะไรการคิดดีการพูดดีต่อกันและกันเป็นบุญนะฮะเพราะฉะนั้นการพูดจาสุภาพอ่อนหวานเป็นบุญนะฮะเพราะใครฟังแล้วมันมีความรู้สึกว่าสนอหูไม่ใช่พอฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่คนหญิงนี่หว่าเฮ้ยไอ้นี่มึงตวาดนี่หว่าใช่ไหมฮะพอพูดแบบกระแทกเสียงเฮ้ยถูกไหมฮะถ้ากระแทกเสียงไปปุ๊บสิ่งหนึ่งที่มันกลับมาคือการกระทบใจเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจนั้นคิดเป็นลบเมื่อนั้นอกุศลขึ้นมาทันทีสิ่งที่คุณกำลังทำมาสมมุติกำลังกรวดน้ำอยู่จบปุ๊บเฮ้ยโยมอย่าทำอย่างนั้นสินะฮะโยมต้องทำงี้สิพอภิกษุเตือนปุ๊บแล้วมีใจเป็นลบทันทีเพราะเอาทำไมท่านตวาดแล้ววะเห็นไหมฮะไอ้ที่กรวดมากำลังจะได้เต็มร้อย กับศูนย์ทำไมเป็นศูนย์เพราะว่าเราคุมสติไม่อยู่ดังนั้นเองเนี่ยฮะบุญเนี่ยฮะมันจึงเขาเรียกว่าเมื่อสะสมบุญเยอะขึ้นกำลังทางจิตจะเยอะตามนะฮะดังนั้นเนี่ยถามว่าบุญเนี่ยควรจะขาดไหมบุญไม่ควรขาดอยู่แล้วนะฮะอันต่อมาก็คือการพูดให้คนอื่นได้รับรู้และรวมถึงการที่เราเองก็พูดกลับไปให้คนอื่นได้รับรู้อย่างเช่นอะไรการตักเตือนฮะถ้าคนหนึ่งกำลังสูบบุหรี่อยู่ใกล้ๆนะฮะแล้วอยู่เฮ้ยคุณไม่เห็นเหรอเขามีป้ายห้ามสูบบุหรี่นะฮะให้รู้จักสักมั่งสิการอยู่ร่วมสังคมเป็นไงฮะถูกตบสิ นี่แน่สอนกูเหรอแม่กูยังไม่กล้าเลยถูกไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีพูดยังไงอ่ะพูดเพื่อไม่ให้เขาสูบขอโทษนะคะคุณคะพอดีว่านิดนึงนะอย่าว่าพี่นะพอดีน้องอ่ะเขาเป็นโรคปอดอยู่แล้วเมื่อกี้พอได้กลิ่นแล้วเนี่ยเขาซุดลงไปมันเลยทำให้อาการเขากำเริบพี่ขออภัยนิดนึงจริงๆนะตรงนั้นเขามีที่ให้สูบนะฮะนิดนึงนะคะขออภัยค่ะพอนอบน้อมไปแบบนี้แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขารู้สึกว่าผิดยกเว้นคนที่จิตกล้านจิตมันเขาเรียกพวกใจดำ ภาษาบ้านคือมึงใจดำ นะหมาใจดำนะฮะพวกที่จิตหยาบจิตกล้านอันนั้นคือไม่สนใจเรื่องของมึงก็ต้องปล่อยเพราะอะไรเพราะว่ามันถูกวัดแล้ววัดแต่ไม่มีผลกระทบกับเราเพราะเราเข้าไปอย่างสุภาพนอบน้อมเนี่ยฮะเขาเรียกว่านี่ก็คือบุญสำหรับเราแต่เขารับไม่รับเป็นเรื่องของเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญกิริยาวัตถุเนี่ยอะไรก็ตามนะฮะ
ซึ่งมันทำแล้วเกิดกุศลกับเราเกิดเป็นความดีกับเราเกิดเป็นความชุ่มฉ่ำหัวใจนั่นคือบุญไปหลวงพ่อรูปนั้นกำลังเทศอยู่เราไปฟังกันไปพากันไปฟังเทศเป็นบุญกิริยาวัตถุด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญคือความสุขความเจริญฮะบุญช่วยเราได้ไหมผมเขียนในเพจผมดีเจเรียวเดอะเฮียนตัวที่หยุดกรรมแล้วคุณมักจะบ่นมากที่สุดคือไฟแดงฮะคุณรู้ไหมไฟแดงคือตัวหยุดกรรมที่ดีที่สุดของคนในปัจจุบันและสังคมเมืองทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก็ดูสิบางอย่างเรื่องบางอย่างถ้าคุณคำนวณเวลาดีๆนะฮะไฟแดงมันจะพอดีมากแล้วในขณะเดียวกันไอ้ตัวไฟแดงเนี่ยมันช่วยถ้าคุณลองฝ่าฟุบAI จับแล้วหนึ่งอันที่สองไม่รู้ว่ารถจะสวนมาเมื่อไหร่ล่าสุดนี้ที่ผมขี่จักรยานผ่านโค้งเขาเรียกว่าโค้งแจ่งเขาเรียกโค้งมุมเมืองหนึ่งเชียงใหม่มี4 มุมเมือง1 ใน 4 มุมนะกำลังโค้งไปรถจักรยานผมหนักมากหนักจนแบบของผมมันเอาง่ายๆก็คือเรียกว่าเป็นประเภท ซิตี้ไบค์อ่ะมันมีเกียร์ปรับทั้งหมดอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะปรับเกียร์สัมพันธ์อยู่แล้วปกติปั่นแต่ครั้งเนี้ยพอผ่านหน้าเชียงใหม่ลาปุ๊บผมต้องยกตัวขึ้นฮะแล้วเพื่อถีบลงไปไม่มันหนักนี้วะนะปกติไม่เคยหนักขนาดนี้จนคือพอถีบลงไปได้2 รอบของตัวปั่นปรากฏว่ามันมีรถคันหนึ่งฮะออกมาจากช่องถนนเลี้ยวผ่ามาเป็นปิกอัพนิดเดียวฮะฟับวุ้มแล้วเราผ่านไปนิดเดียวคืบเดียวอะถึงหน้าล้อแล้วถ้าผมไปเร็วกว่านี้นะฮะคือปล่อยไปตามเหตุปัจจัยปุ๊บชนกลางคันเลยพอรถคันนั้นไปเสร็จปุ๊บผมก็ยังต้องยืนโยงปั่นอีกปึ๊บเพื่อเข้าขอบทางพอเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยกำลังก็ปั่นอีกมันก็ต้องยืนอีกผมก็เลยบอกว่าพูดออกไปเลยนะฮะเพราะมันไม่มีใครมันเป็นถนนนี่แหละมันไม่มีใครผมหลวงพี่พอได้แล้วมันไปแล้วขอบคุณมากที่ช่วยไว้คุณเชื่อไหมเพียงแค่สิ้นคำที่บอกว่าหลวงพี่ครับขอบคุณครับโอ้โหผมแทบล้มจักรยานเบามากครับฟึบคือหลวงพี่ท่านขี้เล่นแต่ในขณะเดียวกันท่านช่วยชีวิตผมเอาไว้นี่คือครั้งที่2นะฮะที่ท่านผมที่บอกนี่คือครั้งที่2ของผมที่พระอาจารย์ภัสกรเนี่ยอันนี้มาในรูปแบบของพลังงานนะฮะรู้ได้ไงว่าเป็นหลวงพี่ก็ผมพูดไปไงว่าหลวงพี่พอได้แล้วเมื่อย เมื่อยนะฮะขอบคุณครับนะฮะปลอดภัยแล้วก็เลยปั่นต่อแต่ถ้าไม่พูดผมก็อาจจะคือท่านชอบล้างรถหลายครั้งละเวลาผมขี่ผ่านหน้าท่านท่านก็จะบอกเป็นไงโอเคป่ะก็โอเคนะหลวงพี่นะบางทีท่านก็ยืนจับเนี่ยหลวงพี่อย่าเพิ่งจับ ท่านก็ยืนจับนิ่งๆคือชอบแกล้งชอบแย่นั่นแหละก็พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเนี่ยนี่คือตัวที่มันจะบอกว่าตัว ไม่ได้ฮะอันนี้คือหลวงพี่ถ้ามาเบรกกรรมไว้ให้นะฮะเชกเช่นเดียวกับไฟแดงฮะหลายๆครั้งหลายๆคราครั้งหนึ่งที่สหรัฐอเมริกานะฮะพระอาจารย์เปลี่ยนนะครับท่านรับนิมนต์ที่ประเทศสหรัฐแล้วปรากฏว่ารถที่เคยมารับท่านนะฮะไม่ว่างนะฮะเลยมีฝรั่งคนหนึ่งมารับแทนขับรถมาเลยนะฮะรถเก๋งเนี่ยมารับพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปพอมารับท่านเสร็จปุ๊บปรากฏว่าท่านก็ไม่คือพอจะรู้ภาษาอยู่บ้างนะฮะภาษาอังกฤษท่านพอจะทราบอยู่บ้างพอขับรถไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งถนนฮะพระอาจารย์เปลี่ยนก็บอกว่าให้จอดฮะ stop you stop ฝรั่งก็งงนะฮะก็หยุดแล้วพอไฟเนี่ยมันเริ่มเขียวอีกทีหนึ่งพระอาจารย์เปลี่ยนก็บอก stop นะฮะคือรถกำลังจะออกแล้วพอพระอาจารย์รู้สึกว่ารถมันเริ่มโยกท่านบอก you stop นะฮะไม่ทันขาดคำฮะปรากฏว่ารถยังไม่ทันออกนะแต่ว่าพระอาจารย์เปลี่ยนยั้งจนฝรั่งเริ่มรู้สึกหงุดหงิด
พียงแค่เสี้ยววินาทีมันมีรถพ่วงนะฮะของเมืองนอกของอเมริกามันเบรกแตกแล้วมันปาดหน้าไปฮะฟึบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฝรั่งคนนี้เลยขอติดตามเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์เปลี่ยนนะฮะจนกระทั่งท่านมรณภาพก็มาผู้ชายคนนี้เป็นคนที่เป็น1 ใน 2ของผู้ที่ขับ Air Force One ให้กับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะฮะปัจจุบันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าไปที่วัดอารัญญวิเวกเนาะนะก็เลยไม่ทราบว่าท่านไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะฮะพอถึงตรงนี้ฮะมาพูดถึงในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุอย่างที่หลวงพี่บอกฮะว่าเราต้องทำอะไรได้บ้างคือเราทำอะไรอย่างที่ผมบอกไปแล้วทำไปแล้วแต่อีกอันนึงเนี่ยไม่ว่าเราจะทำด้วยอะไรควรเลือกนาบุญคนทุกคนมีค่าตัวหลวงพี่ภัสกรถึงได้บอกฮะเวลาคุณทำบุญคุณต้องรู้ด้วยว่าค่าตัวใครอะไรประมาณไหนเพราะฉะนั้นหลายๆคนเวลาทำบุญเนี่ยทำตามค่าตัวของพระโดยเฉพาะยิ่งหลวงพี่มักจะชอบไปกราบพระสุปฏิปันโนไปกับผมนี่แหละเฮ้ยว่างไหมไปกันนะฮะเราก็จะไปกันจริงๆนั่นคือสิ่งที่หลวงพี่ท่านทำประจำแล้วเขาเรียกอัพค่าตัวการทำบุญกับพระสุปฏิปันโนก็คือพระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะฮะอย่างน้อยข้าว1 ขันนะฮะที่เราใส่ท่านเนี่ยมันทวีคูณถามว่าเป็นงั้นจริงหรือเปล่าจริงฮะมันเป็นงั้นจริงนะหลายครั้งหลายคราที่หลวงพี่เนี่ยไม่มีปัจจัยผมเคยเล่าตอนที่ท่านถูกไล่ลงจากรถใช่ไหมฮะนั่นน่ะแล้วอยู่ๆมาเองคือท่านน่ะลืมเอาไว้อยู่เขาเรียกกระเป๋าลับกระเป๋าย่ามของท่านมีกระเป๋าลับอยู่ข้างล่างท่านลืมไว้ตรงนั้นจนกระทั่งล้วงมาแต่ถ้าท่านไม่ยอมขยันล้วงนะป่านนี้ก็เดินเนี่ยแหละจากนครปฐมกลับกรุงเทพ หลวงพี่กับโยมน้องนะฮะพอถึงตรงเนี้ยผมเล่าค้างเอาไว้คุณผู้ฟังที่ผมบอกว่าหลวงพี่ภัสกรถูกล่าเคยได้ยินใช่ไหมฮะหรือว่าไม่เคยได้ยินใช่ไหมผมเล่าให้ฟังแล้วกันเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่าสมัยก่อนนั้นนะถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ6 ปีนะฮะหลวงพี่ภัสกรกับพระอาจารย์คเชนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระสิงห์เหนือเสือใต้เวลาคุณผู้ฟังนะฮะหรือว่าหลายๆคนนะฮะเจอพระอาจารย์คเชนก็ลองถามดูแล้วเดี๋ยวท่านก็จะเล่าให้ฟังนะฮะเวลาไปปฏิบัติธรรมกับท่านพระอาจารย์เนี่ยท่านก็พูดถึงนะฮะในเรื่องของการถูกล่าเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยพระอาจารย์คเชนกับพระหลวงพี่ภัสกรนั้นนะฮะถูกตั้งฉายาว่าพระรีสอร์ททำไมถึงถูกตั้งฉายาว่าพระรีสอร์ทเพราะว่าเวลาท่านไปเทศเนี่ยโยมที่นิมนต์ไปเนี่ยเป็นเจ้าของรีสอร์ททั้งนั้นจริงๆนะฮะยุวพุทธเนี่ยจะรู้ดีว่าโยมแต่ละคนเนี่ยนะฮะที่มานิมนต์หลวงพี่ภัสกรกับพระอาจารย์คเชนไปเนี่ยสายรีสอร์ทหมดเลยมีรีสอร์ทที่ไหนมีไปนะฮะท่านก็ไปให้นะฮะทั้งภูใจใสด้วยตอนนั้นนะพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าท่านก็ทราบมาว่ามีพระผู้ใหญ่ผมไม่พูดนะวัดไหนแต่รับรู้แล้วเป็นตำแหน่งสูงมากย้ำนะฮะเป็นตำแหน่งของพระสูงมากนะฮะส่งคนมาตามล่าหลวงพี่ภัสกรกับพระอาจารย์คเชนคือท่านได้ข่าวว่ามีพระผู้ใหญ่ส่งคนมาตามล่า2 รูปนี้นะฮะพอท่านรับรู้ว่ามีการส่งตามล่าปุ๊บท่านไปเลยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะฮะเพราะอะไรมันมีเหตุผลนะฮะเพราะว่าการเสียประโยชน์วงการนี้มีนะฮะคุณเชื่อไหมเอาคร่าวๆพระเป็นเจ้าของรีสอร์ทเยอะมากที่เชียงใหม่ไม่ใช่ในเมืองนะผมไม่บอกว่าที่ไหนไปสืบกันเอาเองแต่สืบแล้วเดี๋ยวไปก็กระทบกันเยอะ นะฮะมันเป็นการหย่อนยานทางพระศาสนาหรือเปล่าตอบไม่ได้นะฮะแต่บางคือก็รู้กันนะฮะเขาก็รู้กันนะจริงๆมันไม่ใช่ที่เชียงใหม่ที่เดียวมันมีเกือบทุกที่นะทั่วประเทศไทย
พระเป็นเจ้าของรีสอร์ททำธุรกิจเลยฮะซึ่งตามพระวินัยห้ามอยู่แล้วเห็นไหมมันมีบางอย่างนะฮะที่มันทำให้ณตอนนี้พระศาสนามันหย่อนยานกลับมาเรื่องราวนี้ต่อนะฮะมันเป็นเรื่องราวของการเสียประโยชน์ของพระรูปนี้ซึ่งจะบอกว่ามาเฟียไหมตอบไม่ได้แต่ว่าท่านเสียประโยชน์ในเขาเรียกว่าอะไรล่ะสาขาในพื้นที่เพราะว่าไอ้พระ2 รูป ท่านบอกท่านใช้คำนี้พระ2 รูปเนี่ยมาลูกค้าไม่เข้านะฮะพอถึงณตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็เลยได้ข่าวว่าพระผู้ใหญ่รูปนี้ส่งคนมาตามล่าท่าน2 คนเข้ากรุงเทพไปที่วัดทันทีฮะพอไปถึงปุ๊บรูปนี้ฮะพระรูปนี้สะดุ้งเลยโอ้โหมาถึงนี่เลยเหรอท่านก็เลยรายงานเลยพระอาจารย์คเชนก็บอกเลยว่าหลวงพ่อครับนี่นู่นนี่ท่านก็บอกไม่ได้ไปสอนอย่างนั้นไม่ได้มันต้องมาเข้าคอร์สกับเราก่อนแน่ ทางใครก็ทางมันดินะฮะคือพระอาจารย์คเชนท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์หลวงพี่ภัสกรเองท่านก็เป็นพระปริยัติที่เรียกว่าแม่นมากนะตรงนี้เพราะฉะนั้น2 รูปเนี่ยจึงถือว่าเป็นพระที่เข้าและลงตัวมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะพอถึงณตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมีการขัดแข้งขัดขาเกิดขึ้นก็ส่งคนมาตามพอหลวงพี่ท่านไปถึงที่เนี่ยถึงกับตกใจแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ต้องเข้าคอร์สบอกโอ้อย่างนี้ก็ปิดทางสิพระพุทธศาสนาเปิดกว้างไม่ใช่เหรอครับท่านคือเถียงไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นพระอาจารย์2 รูปก็เลยไม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยฮะรับนิมนต์รีสอร์ทน้อยลงใช้คำว่ารับนิมนต์รีสอร์ทน้อยลงนะฮะแต่ว่าไม่ใช่ไม่รับเลยเพราะว่าญาติธรรมบางท่านก็ขอร้องท่านก็ปฏิเสธเสียไม่ได้อะไรที่เป็นที่ใหม่เนี่ยอันนั้นท่านจะปฏิเสธนี่คือหลวงพี่ภัสกรกับพระอาจารย์คเชนฮะเพราะว่าท่านก็ไม่อยากจะไปมีเรื่องนะฮะแบบนั้นจนท้ายที่สุดแล้วพอเรียกว่าพระรูปนี้ขึ้นตำแหน่งใหม่เท่านั้นแหละมรณภาพเลย นะฮะแล้วสำนักวิปัสสนาเนี่ยนะฮะของสาขานะฮะที่ไปร่ำเรียนมาเนี่ยฮะก็มาคุยโอ้ยนี่นู่นนั่นพระอาจารย์คเชนก็เลยยิงกลับเลยว่าที่โยมปฏิบัติเนี่ยปฏิบัติเพื่ออะไรปฏิบัติเพื่อให้สอบอารมณ์ไปแล้วก็ผ่านไปหรือว่าต้องการให้ถึงนิพพานแล้วถึงไหมนะฮะแล้วนิพพานอยู่ตรงไหนนะฮะตอบไม่ได้พอตอบไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าจริงๆท่านก็เลยจะมีวิธีการสอนในเรื่องของการทำวิปัสสนาเป็นขั้นเพราะว่าพระอาจารย์คเชนท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อวิริยังนะฮะก็เป็นจิตตานุภาพดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านสอนมันจึงเป็นสเต็ปนะฮะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะฮะน้องถามมาในเรื่องราวในเรื่องของบุญช่วยเราได้จริงเหรอช่วยเราได้ฮะผมเคยพูดเอาไว้ครับว่าบุญเนี่ยมันมีทั้งที่เราเป็นอยู่ในชาติภพเนี้ยมันคือบุญที่เกื้อหนุนจากชาติที่แล้วนะภพที่แล้วหลวงพี่บอกอยู่เลยใช่ไหมในเรื่องของสมดุลใจนะฮะตัวจิตเนี่ยมันเกิดพอมันเกิดมาเนี่ยตัวบุญมันตามมาด้วยในครั้งที่ยังชดใช้ไม่หมดบุญก็เลยตามมาให้ในชาตินี้ภพนี้ในขณะเดียวกันบุญเองเนี่ยเราสามารถที่จะสั่งสมต่อได้นะฮะเพราะฉะนั้นบุญนั้นจึงตามมาทั้งภพที่แล้วและใช้ในชาตินี้รวมไปถึงชาติหน้าแต่อย่างที่ผมบอกว่าบุญนั้นเนี่ยมันมีทั้งทำด้วยใช้ไปด้วยทำมาใช้ไปทำมาใช้ไปนี่คือการทำบุญนะเป็นการบุญเกื้อหนุนกับบุญที่ใช้แล้วฝากไว้จำได้ไหมนะฮะบุญเนี่ยใช้แล้วพักเอาไว้ก่อนวันหนึ่งที่เข้าตาจนมันไม่มีอะไรเดี๋ยวมันจะมีมาเองซึ่งมันมาจากไหนไม่รู้หลายคนที่เฮ้ยวันนี้ไม่มีตังค์กินข้าวอ่ะจะทำไงดีวะอยู่ๆเนี่ยเอ้ยปะเดี๋ยววันนี้กูเลี้ยงข้าวเองได้กินข้าวเว้ยมันมาจากไหนฮะเนี่ยฮะนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดมันมีสคริปต์ของมันอยู่ชีวิตคนมีสคริปต์นะฮะตัวกรรมเป็นตัวกำหนดสคริปต์นั่นเองนี่แหละฮะเพราะฉะนั้นนะตรงเนี้ยมันมาพร้อมกันแล้วมันก็มาจ้าเอกันพอดีในขณะเดียวกันเมื่อเราทำบุญไปด้วยในชาตินี้ภพนี้นะฮะมันสามารถวันนี้นะฮะเกิดอาการอุบิเหตุกับชีวิตมันใช้ในภพหน้าได้อีก
ก็เหมือนกับที่มาใช้ในภพเนี้ยมันข้ามอีกนี่คือสเต็ปทั้งบุญและกรรมใช้ได้ทั้งคู่นะฮะนี่คือสเต็ปในการยืดของมันออกไปผมกำลังพูดถึงในเรื่องราวนะตรงเนี้ยมีน้องถามมาในเรื่องของความตายจากผมที่เคยตายเป็นผู้มีประสบการณ์ตรงนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าตัวจิตตอนตายนั้นจิตของเรามันจะไปอยู่ตรงไหนหลวงพี่จะสอนในเรื่องของทั้งในเรื่องของธาตุรู้ใช่ไหมแล้วก็จิตเดิมแท้อันนั้นพักเอาไว้ก่อนนะครับแต่ในส่วนของผมเองเนี่ยพูดกันตามตรงเลยแล้วกันน้องถามมาฮะว่าตายแบบไหนเนี่ยเรียกว่ากรรมตัดรอนกับตายแบบไหนที่เรียกว่าหมดบุญเข้าใจไหมฮะการที่ตายแบบกรรมตัดรอนก็ฟันธงให้ฮะว่าหลวงพี่ภาสกรถูกกรรมตัดรอนก็พูดกันตรงๆเพราะว่าครูอยู่ตรงหน้าแล้วจะไปยกตัวอย่างซะที่ไหนกรรมตัดรอนนั้นกรรมตัดรอนหลวงพี่เรื่องอะไรหลายครั้งหลายคราที่พระอาจารย์ภาสกรนั้นท่านก็รู้ในสิ่งที่ท่านทำแต่ท่านจะบอกมันจำเป็นต้องทำเพราะไม่งั้นมันบ่งใจคนไม่ได้ท่านก็จะยอมเพราะฉะนั้นในเรื่องของถูกกรรมตัดรอนนั้นเนี่ยอันเนี้ยขอไม่พูดออกไปในการออกอากาศแต่ว่ามันมีนะฮะกรณีที่เขาเรียกตายฟ้าผ่าอันนี้เขาเรียกถูกกรรมตัดรอนกับประเภทที่หมดบุญในที่นี้กรรมตัดรอนผมยกตัวอย่างถ้าไม่ใช่กรณีของหลวงพี่ท่านนะฮะกรรมตัดรอนในที่นี้หมายถึงว่าบุคคลนะฮะบุคคลหนึ่งเมื่อมาถึงณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่และอยู่ๆสำลักข้าวตายมีนะทำเป็นเล่นนะสำลักข้าวตายนะฮะอันเนี้ยเขาเรียกว่ากรรมตัดรอนไม่ใช่ตายโหงนะมันจะมีเหตุและมันมีเหตุของการตายแบบนี้มันเป็นผลสะท้อนจากตัวกรรมของสิ่งที่เคยทำเอาไว้ไม่ณชาติปัจจุบันชาติก็อดีตชาติทำไมจึงมีเหตุให้ในเรื่องของการสำลักข้าวตายมันมีเคสหนึ่งฮะมันมีกรณีหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายเป็นคุณลุงคนหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในวงแล้วอยู่ๆฮะนั่งหงายหลังไปเลยฮะกำลังกินข้าวเลยกำลังซดเลยฮะแล้วอยู่หงายหลังตึ้งทุกคนสงสัยมากนึกว่าเฮ้ยเป็นลมหรือเปล่าพอไปส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าอันนี้เสียชีวิตมาตั้งที่บ้านแล้วทุกคนงงเป็นไปได้ยังไงหมอก็เลยต้องใช้การผ่าพิสูจน์หมดเลยฮะดูที่กระเพาะแสดงว่ามีเศษอาหารไล่ขึ้นไปปรากฏว่ามีข้าวสุกเม็ดหนึ่งเม็ดใหญ่มากคาอยู่ที่หลอดลมตายเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยใช่ฮะคราวนี้ก็ไปหาผู้รู้บอกว่าครั้งหนึ่งคุณลุงท่านเนี้ยเคยป้อนข้าวคือประมาณว่ามารดาเนี่ยนะฮะมารดาพิการแล้วเคยป้อนข้าวเสียไม่ได้จับยัดเอาข้าวจับยัดนี่คือตัวผลกรรมแม้มารดาไม่ได้เสียชีวิตแต่เป็นผลกรรมที่เคยทำเอาไว้ติดคอตายเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขาเรียกตัวกรรมมันตัดรอนทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นเหตุแบบนั้นแกยังมีประโยชน์อีกเยอะเพราะแกเป็นคนใหญ่คนโตแกเป็นอะไรล่ะสมาชิกแล้วกันนะฮะแล้วคราวนี้พอเจอกรรมตัดรอนเขาถึงได้บอกเนี่ยอันนี้แบบกรรมตัดรอนประเภทหมดบุญก็คือจำได้ไหมฮะณอายุปัจจุบันคนเราเนี่ยต้องอยู่ที่73ถึง74ถูกไหมฮะนะฮะ100 ปีอายุคนเราจะหดลงไป1 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นณตรงเนี้ยนะครับในส่วนตรงนี้นี่เองเนี่ยปัจจุบันนี้ถ้าใครที่อายุเกิน73นะถือว่าเป็นคนที่กำไรชีวิตนะฮะยิ่งยืนยาวไปกำไรชีวิตมากแต่ถ้าหมดบุญหมายถึงว่ายังไม่ถึง73หรอกในขณะที่กำลังสวดมนต์อยู่เสร็จปุ๊บก็นั่งสมาธิพอเจริญสมาธิเสร็จปุ๊บไปเลยนะฮะดับไปเลยมีเยอะแยะนั่นนะฮะหมดบุญไปแบบมีความสุขเป็นโรค
เป็นโรคตายเป็นเหมือนปกติผู้คนธรรมดาเลยฮะมะเร็งบ้างเป็นลมตายบ้างโรคหัวใจตายบ้างนะฮะอย่างเงี้ยตายตามธรรมชาติเนี่ยหมดบุญมีแค่นี้นะฮะหรือเด็กเกิดมาใหม่ๆนะฮะอยู่ได้สักปีนึงสักขวบนึงแล้วก็ตายเขาเรียกหมดบุญเกิดมาเพื่อใช้บุญเขาเรียกเกิดมาเพื่อชดใช้ก่อนเพราะหนีเข้ามาเกิดแล้วก็กลับไปเคยได้ยินพวกนี้ใช่ไหมฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องความตายเนี่ยผมคือในส่วนโดยส่วนตัวนะครับตอนที่ผมตายเองก็ต้องยอมรับว่าผมเองก็ไม่คิดว่าผมจะถึงณเวลาตรงนั้นกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันไม่ใช่ว่ามันจะกู้กันง่ายๆคนที่เป็นหมอก็จะทราบดีเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะต่อให้ปั๊มอะไรก็ตามนะเพราะฉะนั้นณตรงนี้มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่ผมฟื้นมาได้เนี่ยหลวงพี่ท่านก็มีส่วนช่วงที่ผมตายจิตมันไวมากหลวงพี่พูดเนี่ยถูกเสมอฮะจิตมันไวแป๊บเข้าออกเดี๋ยวผมยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมก็นอนนะฮะยืนแล้วก็นอนแบบนี้ฮะออกมาตลอดระยะเวลาแต่ถามว่ารอบข้างนั้นเห็นไหมเห็นและรุ่นพี่เทียบเลยประมาณทั้ง20 ตนในห้อง ICU นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงนะตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รับรู้แล้วว่าเราเป็นส่วนไหนของเนื้อหนังจักรวาลนะฮะผมก็คือพลังงานแล้วตอนนั้นเพราะมันเห็นรุ่นพี่แล้วไงนะแต่ผมไม่สนใจผมสนใจร่างตัวเองว่ากูอยากกลับเข้าไปให้ได้แต่มันกลับไม่ได้อยากแค่ไหนก็กลับเข้าร่างไม่ได้ฮะนี่คือเรื่องจริงบอกตรงๆเพราะฉะนั้นผมถึงได้คิดเลยว่าวันที่หลวงพี่ภัสกรมรณภาพท่านอยู่ตรงนั้นเพราะdata พวก X-Men เนี่ยก็เลยบอกเหมือนกันบอกว่าท่านก็บอกเลยว่าท่านไม่คิดเหมือนกันว่ากูจะตายนะฮะท่านก็บอกเลยนะฮะเนี่ยแล้วกูเตรียมตัวไม่ทันเห็นไหมท่านใช้คำนี้ว่ากูเตรียมตัวไม่ทันแล้วพอเช็คอันนี้ฟังเล่นๆนะฟังเป็นนิยายนะฮะแล้วพอเช็คกับในโลกจิตวิญญาณเนี่ยปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ดีตรงที่ว่าท่านบอกว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเนี่ยเขากำลังจะเอากูไปไหนนะฮะเห็นบอกว่าจะต้องไปสำนักยมบาลใช้คำนี้นะใช้คำว่าสำนักยมบาลแล้วพอเช็คกันจริงๆปรากฏว่านิมนต์ไปเทศ นิมนต์ไปเทศนะฮะแล้วคราวนี้ Data อีกหลายๆ Data ก็เริ่มเข้ามาฮะแล้วก็บอกว่าท่านไปอยู่ณจุดนี้เพราะว่าข้างบนเตรียมงานเอาไว้ให้หลวงพี่นะฮะในเรื่องของการแสดงพระธรรมเทศนาพอสมควรงานเยอะครับแล้วหลวงพี่ไปดีนะฮะพอท่านเขาเรียกว่ายอมก็คือวางอุเบกขาในร่างของตนแล้วจบแล้วฮะนะฮะนั่นคือท่านอยู่อีกหนึ่งภพภูมิก็คืออีกหนึ่งมิติแล้วอยู่อย่างดีด้วยนะฮะอันนี้ก็คือจริงๆผมก็ไม่อยากมาเล่าแบบนี้ให้ศิษยานุศิษย์ได้ฟังนะฮะแต่ให้รับรู้เพราะว่าณตรงเนี้ยด้วยการที่เราก็ต้องพูดออกไปในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราได้รับมาเป็นเรื่องจริงนะฮะผมยกตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อลีนะฮะท่านพ่อลีแห่งวัดอโศการามครั้งหนึ่งก่อนที่ท่านพ่อลีจะมรณภาพลงเนี่ยนะฮะท่านได้ปรารภว่าอยากจะสร้างนะฮะมหาเจดีย์นะฮะที่ปัจจุบันนี้นะท่านอยากจะสร้างตรงนั้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วหลวงพ่อทองป่ะผมจำไม่ได้นะขออภัยด้วยฮะท่านก็บอกว่าอยากจะสร้างอุโบสถเพราะว่าอุโบสถหลังเก่ามันเริ่มชำรุดและหลังคาเริ่มชำรุดนะฮะหลวงพ่อลีท่านก็ยังย้ำนะฮะท่านพ่อลีก็ยังย้ำว่าคือท่านพ่อลีเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนะฮะท่านพ่อลีก็บอกว่าท่านก็ยังอยากจะสร้างนะฮะมหาเจดีย์นะฮะส่วนลูกศิษย์นะตอนนั้นเนี่ยฮะที่บอกว่าอยากจะสร้างอุโบสถนั้นก็เลยบอกเอาอย่างนี้ไหมหลวงพ่อเดี๋ยวลองถามคณะกรรมการวัดต้องมีคณะกรรมการถูกต้องไหมฮะ
ก็ไปถามคณะกรรมการวัดปรากฏว่าคณะกรรมการวัดเนี่ยลงมติว่าให้สร้างอุโบสถฮะเพราะอุโบสถหลังเก่ามันเริ่มชำรุดท่านพ่อลีก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ในเมื่อลงความเห็นแบบนั้นก็ตามนั้นนะก็เป็นมตินะฮะท่านพ่อลีก็บอกว่าในเมื่อมันเป็นมติก็ต้องยอมรับนะตรงนั้นหลังจากนั้นอีก1 วันนะฮะท่านพ่อลีก็มาแจ้งเลยว่าหลังจากที่เราไม่อยู่แล้วท่านนี้ให้รับผิดชอบสิ่งนี้ท่านนี้รับผิดชอบตรงนี้ท่านนี้ไปรักษาการเจ้าอาวาสนะฮะแล้วท่านนี้งงมากทุกคนงงมากทำไมท่านพ่อนะฮะแจกจ่ายแบบนั้นท่านก็บอกว่าก็เผื่อเอาไว้ว่าเราต้องละสังขารท่านพูดอย่างนั้นฮะหลังจากนั้นเป็นต้นมานะฮะก็ใช้เวลาเกือบ1 ปีผ่านไปช่วงเวลานั้นผ่านไปอุโบสถใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะวัน2 วันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วปรากฏว่าท่านพ่อลีเรียกมาอีกรอบหนึ่งเป็นการประชุมสงฆ์ท่านก็บอกว่าณบัดนี้นะก็สิ่งที่ได้มอบหมายเอาไว้นะก็ให้ทุกคนได้รับรู้นะเพราะว่าหลังจากนี้ไปหลวงพ่อเนี่ยจะละสังขารอีก7 วันต่อจากนี้ทุกคนงงมากนึกว่าหลวงพ่อพูดเล่นนะฮะจนกระทั่งท่านเนี่ยกลับกุฏิไปนะฮะแล้วเจ้าอาวาสรูปต่อจากท่านเนี่ยก็เลยเดินไปกราบถามท่านอีกรอบหนึ่งบอกว่าพระอาจารย์พูดเล่นใช่ไหมท่านบอกท่านไม่ได้พูดเล่นท่านพูดจริงๆท่านจะต้องละสังขารงงมากฮะเสียใจมากท่านเจ้าอาวาสรูปนั้นเสียใจมากอดีตไม่ใช่ขออภัยเจ้าอาวาสรูปต่อมาเนี่ยนะท่านเสียใจมากท่านก็เลยถามว่าทำไมหลวงพ่อจะละสังขาร หลวงพ่อลีเลยเฉลยว่าโยมขออภัยเขาบอกท่านเราบอกแล้วใช่ไหมว่าเราเนี่ยอยากจะสร้างเจดีย์นะฮะแต่ท่านก็ยังขยันขยอว่าจะสร้างอุโบสถในเมื่อสร้างอุโบสถนั้นเราก็เลยรับนิมนต์เทวดาไว้ท่านบอกงั้นนะเราก็เลยรับนิมนต์เทวดาไว้พอนิมนต์เทวดาเอาไว้เสร็จปุ๊บนะเทวดาก็เรารับนิมนต์เราปฏิเสธเทวดาไม่ได้ดังนั้นเราจำเป็นในเมื่อถามแล้วนะฮะก็ยังจะขยันขยอกันก็ตามนั้นจำไว้นะว่าสร้างเจดีย์1 องค์ดีกว่าสร้างอุโบสถ20 หลังเพราะอะไรฮะคุณผู้ฟังก็เพราะว่าจำได้ไหมฮะสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นนะฮะท่านนำเอาอัฐิธาตุก็คือพระมสารีริกธาตุรวบรวมเอาพระมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานะฮะแล้วก่อมาเป็นเจดีย์ฮะซึ่งเป็นเจดีย์กองดินธรรมดาเทินขึ้นมาธรรมดาเป็นเจดีย์ฮะทรงสูงดังนั้นองค์พระธาตุจึงอยู่ด้านล่างใต้ดินเพราะฉะนั้นคุณสุภาพสตรีอย่าแปลกใจนะฮะว่าทำไมเขาจึงห้ามสุภาพสตรีเดินเข้าไปในบริเวณองค์พระธาตุของสมัยก่อนไม่ใช่สมัยนี้จะเอาพระมสารีริกธาตุเอาไว้ข้างบนแต่สมัยโบราณไว้ตามประเพณีโบราณของอินเดียเลยฮะฝังลงด้านล่างนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นตารางดวงและเป็นหัวใจนะตรงนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงพ่อลีพูดนะท่านพ่อลีพูดเอาไว้เนี่ยนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้น7 วันหลวงพ่อลีละสังขารจริงๆฮะเรื่องราวตรงนี้เพราะว่าท่านรับนิมนต์เทวดาเห็นไหมผมกำลังยกตัวอย่างตัวนี้ไม่ใช่ว่าเอาหลวงพี่ภาสกรไปเปรียบเทียบกับท่านพ่อลีเพียงแต่ว่าผมจะบอกว่าเห็นไหมหลวงพี่ยังมีหน้าที่ก็คือว่าสำนักยมโลกยังขอท่านเทศนิดหนึ่งนั่นนะคือท่านยังมีงานตายแล้วยังมีงานนะฮะถ้าคุณอยากรู้ว่านรกสวรรค์เป็นแบบไหนมีบุคคลที่ติดต่อได้3 โลกเนี่ยบอกคุณได้ยังมีชีวิตอยู่เลยนะฮะแล้วก็อยู่ที่ลำพูนผมก็พูดไปแล้วครั้งที่แล้วมีคนรู้ด้วย นะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายกันต่อนิดนึงนะครับสวัสดีค่ะวันนี้ดูข่าวอมรินทร์แก้ไขข่าวให้พระอาจารย์ปลื้มใจจนน้ำตาไหลค่ะคิดถึงท่านมากโมทนาสาธุแก้แล้วใช่ไหมฮะโอเคนะฮะน่ารักมากนะฮะคุณภัคพร
นะสวัสดีค่ะพอดีว่าผมโทรเข้าไปที่อมรินทร์ในช่วงบ่ายคือผมก็บอกเขาว่าไม่สบายใจพุทธเพราะว่าพุทธเนี่ยพุทธทีมงานพุทธเป็นรุ่นน้องมหาลัยแต่ผมไม่แน่ใจพุทธเป็นรุ่นน้องมัธยมนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อ๋อคุณพ่อบอกว่าได้ดูข่าวช่องอมรินทร์แล้วนะที่สัมภาษณ์คุณเรียวนะฮะไม่เห็นหน้าผมต้องใส่แมสตอนหน้าสื่อมวลชนต้องใส่แมสแต่พอไลฟ์สดปุ๊บกระแดะ ถอดออก ให้เห็นหน้ากันเต็มเวลาใครด่าผมไม่ได้ด่าถูกอ๋อไอ้นี่ใช่ไหม นั่นแหละฮะตองสวัสดีครับพี่เลียวสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับนะฮะทีเคหลวงพ่อทองครับโมทนาสาธุใช่ไหมนั่นแหละครับคือที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องราวมันมีซ้ำๆกันแต่เราไม่รู้หรอกว่าใครมีอะไรบ้างผมมีหน้าที่แค่กระจายธรรมะออกไปแบบนี้หลายๆคนอาจจะไม่ทราบแต่ผมเล่าตรงนี้ทุกคนก็จะทราบกันนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวบางเรื่องอย่างที่ผมบรรยายทำแบบนี้หมายถึงว่าไม่ใช่ที่นี่นะหมายถึงว่าบนรถที่พาคณะไปกราบครูบาอาจารย์เนี่ยผมก็จะบรรยายแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สนุกสนานบ้างไม่มีอะไรนะฮะจนกระทั่งคือบรรยายจนคือบางทีเราก็เหนื่อย นะฮะบางทีนำตอนนั้นคุณดนัยมาที่นี่ก็ให้ผมช่วยนำคณะไปกราบครูบาอาจารย์ด้วยก็คุยกันนะฮะผ่านวอตามรถตู้เนี่ยฮะก็บรรยายไปด้วยสนุกฮะแต่มันเหนื่อย นะครับคุณจินุชาฟังเรื่องพระอาจารย์เปลี่ยนภพภูมิและได้ทำหน้าที่ที่เหมาะสมแล้วค่อยรู้สึกเบาใจจริงๆค่ะกราบสาธุฮะผมบอกว่านี่คือนิยายนะอย่าไปนะฮะแต่เพียงแต่ว่าการพูดของผมเป็นการที่ผมจะเหมือนหลวงพี่ไปเช็ค Data คนนั้นคนนี้นะฮะคุณขวัญตาวัดดีย้ำดึกค่ะคุณเรียวและกัลยาณมิตรทุกท่านโมทนากับทุกเรื่องราวที่นำมาเผยแพร่เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขนะคะนะฮะโมทนาบุญฮะนะครับคุณพิยสิทธิ์ขอบคุณมากๆครับเป็นความรู้ใหม่จริงๆเรื่องสร้างเจดีย์กับเรื่องราวเรื่องสร้างโบสถ์นะฮะครับผมโมทนาสาธุนะฮะ keep holding นะฮะดีค่ะพี่เลียวสวัสดีครับนะฮะก็คือยังมีเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะฮะในโลกพุทธศาสนาแล้วก็โลกที่เรียกว่าเป็นโลกอาจินไตยพระพูดไม่ได้เมื่อไหร่ก็ตามถ้าผมบวชเนี่ยผมพูดเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะการที่สมมุตินะผมบอกว่าเฮ้ยผมสามารถดูออร่าคนได้หรือว่าผมสามารถที่จะรับรู้ว่าไอ้นู่นไอ้นี่เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะหรือว่ารับรู้ได้ว่าอ๋อนรกสวรรค์เป็นยังไงพูดผีเป็นยังไงพบเจอแล้วเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยถ้าสมมุติพูดออกไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ้าคนนี้ไม่มีคุณวิเศษในตนจริงๆปาราชิกฮะถ้าผมนุ่งเหลืองอย่างนี้นะฮะคุณจะไม่สามารถได้ยินคำเรื่องราวแบบนี้จากพระได้เลยเพราะท่านพูดไม่ได้แต่ผมไม่ใช่พระ ผมเป็นโยม นะฮะเพราะฉะนั้นหลวงพี่ถึงว่ามึงพูด กูพูดไม่ได้ครับนะผมจึงรับหน้าที่ตรงนี้สังเกตไหมผมพูดทำน้อยมากแต่พูดเรื่องความตายเรื่องจิตวิญญาณแล้วเรื่องผีเนี่ยเยอะมากเพราะถูกมอบหมายมาตรงนี้โดยเฉพาะนะฮะมันก็เลยทำให้อรรถรสตรงเนี้ยทำไมวัยรุ่นถึงชอบฟังเพราะผมเก็บ Data ตรงนี้เยอะพอสมควรแล้วก็เอามาวิเคราะห์ตามหลักความเป็นจริงเมืองไทยเป็นเมืองเดียวมั้งในโลกที่ดูถูกกันเองไอ้พวกนี้งมงายเรื่องผีเรื่องวิญญาณแต่หารู้ไหมอังกฤษเขาวิจัยเรื่องวิญญาณฮะเรื่องพลังงานเยอรมันพลังงานรัสเซียวิจัยเรื่องราวของพลังงานแล้วก็เรื่องราวของเขาเรียกว่าภพชาติหรือว่าเขาเรียกปรภพเนี่ยมาก่อนชาติใดในโลกแต่ประเทศไทยเป็นประเทศเขาเรียกว่าพุทธศาสนาในประเทศไทยเป็นพุทธศาสนาประเทศเดียวที่กล้าหาญชาญชัยที่สุดทำไมผมถึงพูดแบบนั้นรัสเซียนั้น KGB ฮะ
KGB ทดสอบเนื่องจากว่าผมทำโฆษณาให้ถ่ายทำเลยนะถ่ายทำสายการบินลาวสกายเวย์ให้กับสายการบินของเราแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่บุญมีซึ่งเป็น CEO ของลาวสกายเวย์เนี่ยมาที่เชียงใหม่ ก็มาคุยกันคอนเซปต์นี่นู่นนั่นนะฮะแล้วพี่บุญมีมารู้ว่าผมเนี่ยจัดรายการผีแกก็บอกโอ้ยแกตื่นเต้นใหญ่เลยแกก็เลยคุยนะฮะบอกว่าแกไปที่รัสเซียแกเล่าให้ฟังเลยว่าที่รัสเซียนะฮะไปอบรมที่รัสเซียแล้วปรากฏว่า ที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย KGB เนี่ยพวก KGB เขาจะทำการวิจัยพวกที่มีพลังจิตคนไหนที่ มีพลังจิตเยอะๆที่ว่าเป็นหมอดูตาทิพย์ทั้งหลายของเขานะ เอามารวมกันแล้วจากนั้นเขาจะเทสแบบไหนเขาบอกว่าอย่างนี้วิธีการเทสของ KGB กับคนที่มีพลังวิเศษก็คือเขาคัดมาทั้งประเทศของเขาเนี่ยตอนนั้นรวมหมดเลยนะไม่ว่าเป็นยูเครนไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะแต่ละแคว้นตอนนั้นน่ะแคชเมียร์มันรวมเป็นรัสเซียอยู่ ปรากฏว่าเขาใช้วิธีอย่างนี้ฮะนำคนทั้งหมดที่บอกว่ามีความเป็นทิพย์ทางด้านตาเนี่ยเอามารวมกันแล้วคัดเหลือทั้งหมด20คนฮะ20คนนี้ เขาให้นั่งเป็นล็อกแล้วเขาเอารูปในรูปนั้นจะมีทั้งคนเป็นและคนตายเอามารวมกันแล้ววางไว้ปึ้งนะฮะแล้วเทสเลยฮะโดยดูให้จับมาแล้วก็ส่องดูว่าคนนี้เป็นหรือตายนะฮะถ้าเป็นให้แยกถ้าเป็นให้วางถ้าตายให้แยกไว้ทุกคนก็แยกคนนี้เป็นแยกปรากฏว่าพบว่ามีด้วยกัน6คนที่คัดออกมาเหมือนกันฮะดังนั้นเมื่อคัดออกมาเหมือนกันเขาก็คัดที่เหลือออกเหลือ6คนนี้เขาก็เลยถาม6คนนี้ว่าทีละคนว่าทำไมนะถึงได้มองว่าพวกเนี้ยที่คุณคัดออกมาเนี่ยถึงได้ตายแล้วนะฮะแล้วพวกเนี้ยคนเหล่านี้ไปอยู่ตรงไหนเขาบอกอย่างนี้ฮะว่าเขาเห็นว่าคนที่เขาคัดออกมาเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตอนนี้อยู่ในที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นทุ่งหญ้าและมีบ้านด้วยนะเป็นล็อกของแต่ละคนนะฮะทุกคนนั้นอยู่อย่างมีความสุขนะฮะทั้งหมดทั้งมวลแล้วคราวนี้ทั้ง6คนให้คำตอบเหมือนกันหมดนะฮะให้คำตอบเหมือนกันหมดเพราะว่าเขาเทสไงก็เลยเขาก็มาเฉลยว่าทั้งหมดเนี่ยที่พูดเนี่ยถูกต้องหมดเลยเพราะปรากฏว่าภาพทั้งหมดเนี่ยฮะเป็นผู้ช่วยนักบุญซึ่งตายแล้วตายจากไหนคือตายจากสงครามเย็นเป็นการถูกยิงนะฮะเป็นการถูกประหารแต่เป็นการถูกประหารอย่างเต็มใจในคริสตศาสนาเขาณตอนนั้นนะฮะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เฮ้ยนี่คือภาพที่เห็นแล้วมันแมทกันทั้งหมดเลยนะฮะกับคำพูดที่ให้เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย6คนนี้จึงเป็นคนที่เชื่อได้มีการวิเคราะห์เกิดขึ้นแต่ประเทศไทยที่ผมบอกว่าศาสนาพุทธในประเทศไทยนั้นห้าวหาญมากคือกล้าที่จะพูดกล้าที่จะฟันธงแล้วกล้าที่จะให้คนดูถูกทำไมจึงเป็นเช่นนั้นฮะก็คุณดูสิเวลาบอกว่าไอ้คนนี้มีพลังวิเศษนี่นู่นนั่นเนี่ยเขาจะบอกว่าโกหกนะฮะแล้วก็เป็นประเภทที่คิดไปเองนี่นู่นของจริงมันก็มีของปลอมอย่างไอ้เจ้าชุดดำพวกอาราชีก็เยอะมันแยกไม่ออกแต่ของเรามันกล้าที่จะสอนว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะกล้าที่จะพูดแบบนี้มิแต่เรานะฮะทำกรรมมึงก็ลงทำบุญมึงก็ขึ้นก็แค่นั้นเองถูกไหมฮะที่เราสอนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวตรงเนี้ยที่เอามาคุยนะฮะเพราะถึงได้บอกว่าประเทศไทยเนี่ยแล้วศาสนาพุทธในประเทศไทยเอกอูที่สุดแล้วฮะกล้าหาญมากที่กล้าพูดแบบนี้จนประชาคมเนี่ยเขาบอกว่าพวกเรางมงายนะฮะแต่จริงมันไม่ใช่ทำไมจึงผมถึงกล้าฟันธงว่าไม่ใช่หลวงพี่ท่านจะบอกเสมอว่าคอร์สสมาธิ meditation เป็นที่นิยมมากในหมู่ของฝรั่ง
ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นฮะไม่ว่าจะเป็นของโคเอนก้าหรือจะเป็นสติปัฏฐาน4หรือแม้จะเป็นพุทโธนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเขามาฝึกสมาธิเพื่อให้จิตมันนิ่งแล้วทันสังคมโลกพอมันนิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะมาเองเมื่อเผชิญภาวะความกดดันนะฮะตัวสติจึงเป็นตัวกำหนดชีวิตนั่นเองเห็นไหมฮะมันมาเรื่อยๆนี่แหละนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้และของจริงนี่คือศาสนาพุทธนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงคุณจันอยากรู้ค่ะสงสัยท่านเทศออนไลน์เทวดาคงได้ยินเลยนิมนต์ท่านไปเลย ไม่น่าใช่นะมันมีเหตุนะมีเหตุฮะโอ้น่ารักมากครับเมื่อกี้เหตุผล คุณอรทัยสวัสดีค่ะคุณเรียวสวัสดีครับผมคุณปฐมพรอยากฟังค่ะนะฮะพูดหลายเรื่องเลยผมไม่รู้เหมือนกันเรื่องไหนมั่ง แล้วก็มาถึงเมย์สวัสดีครับพี่เรียวสวัสดีครับผมนะฮะคุณปุ้ยนะฮะสวัสดีค่ะเนสสวัสดีค่ะคุณเรียวสวัสดีครับผมแล้วคุณปุ้ยบอกการสร้างพระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระสารีริกธาตุน่าจะทำได้ยากนะคะไม่มีอะไรยากเกินมนุษย์ฮะพูดถึงพระสารีริกธาตุหลายคนไม่เชื่อนะฮะโดยเฉพาะยิ่งจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมอแลบแพนด้าแล้วก็อาจารย์อะไรนะที่มอเกษตรนะฮะที่ท่านจะเป็นนักวิเคราะห์ท่านวิเคราะห์ดีนะอาจารย์ออสเนี่ยฮะท่านวิเคราะห์ดีแต่บางทีผมก็อยากให้ท่านไปเจอของจริงเนาะของครูบาอาจารย์นะฮะคือเรื่องราวเนี่ยนะฮะอันนี้อะไรฮะคุณจิตรนุชาโชคดีได้เป็นลูกทัวร์ในครั้งที่คุณเรียวเป็นพระเรียวบรรยายด้วยนะคะบุญสัมพันธ์ให้มาฟังทำต่ออันนี้ถ้าผมเป็นพระก็อยู่ในคณะของคุณนายสิใช่ไหมคงเชื่อมนะตอนนั้นนะก็อยู่กับของคุณนายใช่ไหมหลวงพี่ให้ผมจัดการ แล้วพาไปกราบครูบาบุญตันคณะคุณนายเป็นคณะสุดท้ายที่ได้กราบครูบาบุญตันนะฮะเรียกว่าเป็นพระสุปฏิปันโนของภาคเหนือแล้วผมท่านเป็นพระธาตุนะฮะเพราะหลังจากนั้นประมาณสักเดือนครึ่งมั้งฮะครูบาบุญตันท่านมรณภาพพอดีคณะเราได้ไปกราบนะฮะป้าแก้วเพิ่งได้ไปกราบรูปเหมือนท่านพ่อลีไม่นานมานี้เองโมทนาสาธุฮะนะครับนะฮะอันนี้คืออย่างนี้เรื่องราวของการเกิดในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุมันไม่ใช่เกิดกันง่ายๆหลายคนมองว่าการปฏิบัติธรรมนั้นนะฮะมันจะก่อให้เกิดสิ่งหนึ่งคือความอัศจรรย์เกิดขึ้นถูกต้องฮะครูบาอาจารย์นั้นท่านบอกว่าเวลาเราจะทำอะไรก็ตามนั่งสมาธิก็ตามเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากมายไม่ต้องไปเรียนรู้เรื่องการถอดจิตฮะให้ดูตัวเราการดูตัวเราเนี่ยฮะก็คือเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาเรียกว่ามันมีการฟอกธาตุขันธ์เกิดขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเนี่ยทุกส่วนของท่านคือพระธาตุหมดผมไปนึกถึงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเช่นกันหลวงปู่สุขนั้นหลายๆคนบอกว่าท่านเป็นโพธิสัตว์นะฮะแต่แปลกว่าเกือบขออภัยไม่ใช่ฮะเปรียบเสมือนหลวงปู่มั่นฮะขออภัยหลวงปู่มั่นเนี่ยทุกส่วนของท่านนะครับก็เหมือนกันท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงตามหาบัวหลวงปู่มั่นทุกส่วนของท่านเมื่อสังขารสลายลงเป็นพระธาตุหมดเลยแม้แต่มูลฮะแถวบ้านเลขที่ คืออย่างนี้เรื่องของเรื่องนั้นมีคุณป้าท่านหนึ่งนะที่อุดรธานีนะฮะเกิดไม่ทันหลวงปู่มั่นนะฮะแต่ได้ไปนะฮะได้ไปยังที่หลวงปู่มั่นนั้นได้เคยพำนักอยู่คุณป้าท่านนั้นก็เลยอธิษฐานเนาะหลวงปู่นะฮะศรัทธาในหลวงปู่มากก็เลยอยากจะขอนะฮะดินตรงนี้ซึ่งเป็นเวทเก่านะฮะก็คือเป็นส้วมเก่าของท่านเนี่ยไปบูชาก็เลยกอบดินตรงนั้นไปแล้วก็คุณป้าท่านนี้ก็เอาดินนะใส่พระอบเอาไว้แล้วบูชาทุกวันปรากฏว่าคุณป้าท่านนี้นะฮะ
สวดมนต์ทุกวันฮะนั่งสมาธิทุกวันบำเพ็ญทุกวันในเรื่องราวของความดีในเรื่องของบุญไม่เคยขาดตกบกพร่องจนกระทั่งวันหนึ่งเหมือนจะเป็นวันสงกรานต์ก็จะทำความสะอาดหิ้งพระทั้งหมดคุณป้าเอาพระอบนั้นลงมาเปิดพระอบดูนะฮะหวังว่าจะเอาน้ำอบนั้นหยดลงไปสักหน่อยในก้อนดินตรงนั้นปรากฏว่าพอเปิดพระอบนั้นดูก้อนดินนั้นเป็นพระธาตุฮะเป็นพระธาตุหลวงปู่มั่นนะฮะคุณป้าท่านนั้นโอ้ยร้องไห้ดีใจมากโมทนาสาธุใหญ่รีบบูชาหาดอกบัวมาวางเลยฮะแล้วก็วางไว้บนที่เหมือนเดิมนั่นคือเรื่องราวของที่เกิดขึ้นของครูบาอาจารย์เช่นเดียวกับเรื่องราวกับที่วัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือหลวงปู่แหวนสุจินโนพระสุปฏิปันโนอีกหนึ่งรูปของชาวเชียงใหม่และประเทศไทยทุกครั้งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นั้นมานะฮะมาเสด็จพระราชดำเนินมาในเรื่องของพระราชกรณียกิจทั้งภาคเหนือเนี่ยเมื่อมีเวลาว่างท่านจะเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปที่ดอยแม่ปังในหลวงท่านจะเสด็จ2ที่นะฮะ1ดอยแม่ปัง2วัดถ้ำผาป่องของหลวงปู่สิมหลวงปู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านได้สนทนาธรรมกับหลวงปู่แหวนอยู่เรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งวันหนึ่งที่หลวงปู่แหวนละสังขารลงนะฮะปรากฏว่ามีศรัทธาคนหนึ่งเกิดไม่ทันหลวงปู่แหวนน่ะเกิดไม่ทันหลวงปู่แหวนปรากฏว่าก็ไปเที่ยวที่วัดดอยแม่ปังในวัดดอยแม่ปังนั้นพอเสร็จปุ๊บเนี่ยที่นั่นเขาจะมีลูกศรชี้ไปว่าณตรงนี้ไปเมนเผาศพเป็นประลัมพิธีนะฮะของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เมนเผาศพของหลวงปู่แหวนโยมท่านนี้ก็เลยไปด้วยความที่เป็นคนที่ศรัทธาในครูบาอาจารย์นะฮะเป็นพระสายกรรมฐานนะฮะโยมท่านนี้ท่านก็เลยไปที่ตรงที่เป็นที่เมนเผาศพ แล้วก็ยกมืออธิษฐานหลวงปู่เจ้าค่ะลูกเกิดไม่ทันแต่ลูกเคารพในธรรมของหลวงปู่เจ้าค่ะอยากขอพระธาตุหลวงปู่เป็นที่ระลึกสักหน่อยได้ไหมเจ้าคะนะฮะซึ่งโยมคนนั้นไม่ได้คาดหวังนะฮะคุณผู้ฟังปรากฏว่าในขณะที่กำลังนั่งสมาธิอยู่นะฮะตรงนั้นเลยตรงเมนเลยฮะนั่งสมาธิอยู่มีเกล็ดนะฮะมีเกล็ดขาวๆนะฮะ2เกล็ดลงมาที่มือฮะพอลืมตาดูปรากฏว่าเป็นพระธาตุของหลวงปู่แหวนนะฮะ2องค์เล็กๆตกลงใส่มือตรงนั้นไม่มีใครนะฮะ ถ้าใครมาอำเภอพร้าวแล้วไปที่วัดดอยแม่ปังคุณไปดูได้ว่าในส่วนของที่เป็นเมนนะฮะเผาศพของหลวงปู่แหวนนะแยกออกไปจากตัววัดประมาณสักเกือบ500 เมตรเดินไปไกลมากเข้าป่าไปอีกฮะนั่นแหะแต่โยมไปแล้วก็ขออธิษฐานแล้วได้จริงๆนั่นคือเขาเรียกความเป็นปาฏิหาริย์เขาเรียกพลังแห่งศรัทธาเพราะฉะนั้นเรื่องราวของการเกิดพระธาตุนั้นในตัวบุคคลแต่ละบุคคลนั้นจึงเกิดที่ต่างกันนะความต่างกันจึงเกิดขึ้นเยอะพอสมควรนะฮะบางส่วนที่ยังไม่เป็นพระธาตุนั่นหมายถึงว่าท่านต้องไปทำบารมีต่อในชาติภพนะฮะเกิดไม่เกิดตอบไม่ได้ผู้ที่ตอบได้คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันนี้คงยังไม่พูดถึงอะไรล่ะคุณธรรมกรนะฮะเพราะว่าวันนี้หมอปลาเข้าไปแล้วนี่ นะฮะเอาอย่างนี้หลายคนอาจจะสงสัยในเรื่องของคุณธรรมกรหรือว่าอดีตพระธรรมกรที่ทำกิโยตินแล้วตัดคอถวายพระพุทธเจ้าผมก็ยังยืนยันเหมือนทุกรูปนะฮะที่บอกว่าพระพุทธองค์นั้นไม่ได้สรรเสริญในเรื่องของต้องถวายศีรษะหรือว่าทำเป็นอะไรล่ะมันคืออันนี้มันมีในคัมภีร์โบราณตั้งแต่ก่อนสมัยรัชกาลที่3กึ่งรัชกาลที่4จนกระทั่งรัชกาลที่4ต้องมาชำระใหม่นะฮะไม่ได้แล้วถ้าปล่อยไปอย่างนี้มันเป็นพวกอวิชชาแล้วนะฮะที่ต้องมาตัดคอถวายไม่มีนะฮะไม่มีในพระไตรปิฎกไม่มีในคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะไม่ใช่พระเทวทัตที่ถวายคางก่อนคือระลึก
สุดท้ายว่าแกล้งพระพุทธเจ้าไว้เยอะจนถวายคางเป็นพุทธบูชาสุดท้ายเหลือแต่คางนั่นนะฮะนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะหลายคนก็สงสัยว่าประมาณไหนอะไรยังไงก็อย่างที่ผมบอกว่าถูกมารแทรกในเรื่องของอวิชชาแล้วมันไปทรงอารมณ์แบบนั้นเป็นปีนะฮะมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะไม่รู้หลายๆคนก็บอกว่าหนูไปสวดมนต์ค่ะ อย่าสวดมนต์นะคือไม่อยากดูภาพนั้นแต่รับรู้หมดทุกคนทั้งหมดทั้งมวลนะผมถึงได้บอกว่าเขารู้แต่ว่ามันเป็นพิธีกรรมส่วนบุคคลนะฮะเพราะฉะนั้นนะตรงนี้นี่เองเนี่ย ในพุทธกาลนั้นมีพระอยู่2 รูปนะฮะที่ฆ่าตัวตายแล้วถึงจะได้นิพพานรูปแรกก็คือพระวลิกนะฮะพระวลิกหรือว่าพระวลิกนั้นก็คือพระวลิกพระอสีติมหาสาวกหนึ่งในพระอสีติมหาสาวกคือพระสาวกที่มีพลังศรัทธานะฮะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากเวอร์ มากเวอร์เกินฮะนะฮะก็คืออย่างนี้ฮะเรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผมจำไม่ได้แล้วว่ารูปไหนแต่น่าจะเป็นรูปที่2ในกัปนะฮะในภัททรกัปนะฮะก็คืออดีตของพระวลิกเนี่ยรูปเนี้ยฮะท่านเป็นบุตรของพราหมณ์นะฮะแล้วปรากฏขออภัยเป็นบุตรของเศรษฐีครอบครัวหนึ่งแล้วเศรษฐีครอบครัวเนี้ยนะฮะปรากฏว่ารับใช้พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในยุคนั้นแล้วเมื่อเด็กคนนี้โตขึ้นมาเนี่ยก็มองจริยวัตรของพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นเนี่ยอย่างชื่นชมโอ้งดงามแท้ๆทุกครั้งไปท่านจะทำอะไรก็ชื่นชมงดงามจนขอถวายตัวนั้นนะเป็นผู้ติดตามเป็นเด็กเลยนะจนกระทั่งอายุได้7 ขวบก็ขอบวชเป็นสามเณรติดตามไปเนรรูปนี้ไม่ได้ทำอะไรฮะวันๆมองแต่พระพุทธเจ้ามองแต่พระพุทธเจ้าคือชื่นชมนะฮะพระพุทธเจ้าก็เอ็นดูนะฮะแล้วก็รูปหัวบ้างจนกระทั่ง เหมือนกับว่าเนรรูปนี้ก็เลยเอ่ยปากบอกว่าได้ยินองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสรรเสริญกับผู้ที่มาอุปถากนะฮะคณะของพระพุทธองค์นะฮะว่าเป็นพุทธบริษัทที่ดีนะเนรรูปนี้รู้สึกซาบซึ้งมากก็เลยขอพ่ออยากอุปถากท่านพ่อก็เลยให้ปัจจัยมาน้องเนรก็เลยอุปถาก7 วัน 7 คืนนะฮะให้กับพระพุทธเจ้านะฮะรูปนี้แล้วก็บอกว่าน้องเนรบอกอยากได้รับคำชมจากพุทธองค์บ้างว่าเหมือนกับศรัทธาที่ผ่านมาพระพุทธองค์มองเห็นความตั้งใจของน้องเนรรูปนี้นะฮะจนกระทั่งท่านยังไม่พยากรณ์ท่านก็เลยให้พรไปจนกระทั่งวันหนึ่งฮะสามเณรรูปนี้เนี่ยนะฮะโตขึ้นพรรษาได้ท่านก็เลยบอกว่ามีพุทธพยากรณ์บอกว่าในอนาคตสมัยพระโคดมพุทธเจ้านะฮะเจ้าจะได้ชื่อว่าวลิกนะวลิกะนะเจ้าจะได้ชื่อว่าวลิกะนะฮะเจ้าจะได้ชื่อว่าวลิกะนั้นเป็นพระผู้ซึ่งเอกอุทางด้านความศรัทธาหลังจากนั้นช่วงพุทธกาลพุทธทันดรนั้นนะสิ้นลงนะฮะการเวียนว่ายตายเกิดยังเกิดขึ้นนะฮะสามเณรรูปนั้นเนี่ยในขณะที่อยู่ในภพภูมินะก็ท่องไปเรื่อยเปื่อยนะฮะก็ดูทั้งนรกดูทั้งสวรรค์ไปเรื่อยๆเพราะด้วยบุญของตัวเองอยู่แล้วคราวนี้จนกระทั่งตัวเองนั้นมาเกิดอีกครั้งหนึ่งในสมัยพระโคดมก็คือในสมัยพุทธเจ้าของเรานะฮะสามเณรรูปนั้นมาเกิดในสมัยพระโคดมก็ปรากฏว่าเกิดมาเป็นในลูกเป็นลูกของตระกูลพราหมณ์นะฮะแล้วพราหมณ์รูปนี้ก็ถวายงานกับพระพุทธโคดมอยู่เรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งเด็กคนนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยก็มองแต่พระพักตร์มองแต่จริยวัตรของพระพุทธองค์จนกระทั่งโตขึ้นก็ถวายตัวบวชเหมือนกันนะฮะเป็นสามเณรอยู่ในณตรงนั้นก็ตามพระพุทธเจ้ามองอยู่เรื่อยฮะ
จนกระทั่งพรรษาได้ก็ยังมองพุทธเจ้าไม่ทำอะไรทั้งสิ้นงานการไม่สนขอมองพุทธเจ้าจะไม่มองพุทธเจ้าอยู่2เวลาก็คือตอนที่พระพุทธองค์นั้นท่านฉันอาหารกับทำจริยวัตรส่วนตัวนะฮะพอไม่มองเสร็จปุ๊บเนี่ยพระพุทธองค์ก็เลยบอกว่าท่านก็พูดว่าเหมือนกับว่ามีศรัทธามากจนเกินไปจนล้นเกินนะฮะเพราะฉะนั้นพระรูปนี้หาจะได้บรรลุธรรมไม่หากไม่ลดลาวาสอกลงท่านก็เลยไล่หลีกไปนะฮะวัลิกะหลีกไปคำว่าหลีกไปในที่นี้เนี่ยถ้าณหมู่นั้นจะรู้กันว่าโอ้นี่พระพุทธองค์เนี่ยเอ่ยปากไล่พระวัลิกะเนี่ยเสียใจมากฮะเดินขึ้นเขาไปเลยเดินขึ้นเขาหวังไปที่จะกระโดดฆ่าตัวตายนะฮะก็ปรากฏว่าในขณะที่เดินอยู่เนี่ยก็เสียใจมากพระพุทธองค์คงไม่ให้เราอยู่แล้วนี่นู่นนั่นนะฮะพระพุทธองค์นั้นทรงรู้ด้วยพยานก็เลยมองดูแล้วมองเห็นพระวริกะเนี่ยนะฮะเห็นท่าจะไม่ดีเพราะว่ามีโรคประจำตัวก็คือเป็นเกี่ยวกับโรคหอบหืดนะฮะท่านก็เลยเปล่งรัศมีของพระพุทธองค์ท่านให้เห็นนะฮะพระวริกะนั้นในขณะที่เดินขึ้นไปบนภูเขาเนี่ยก็เห็นรัศมีพุทธองค์โอ้นี่พุทธองค์นะฮะมาให้เราเห็นแล้วจนกระทั่งพระวริกะนั้นนั่งสมาธิอยู่บนเขานะฮะก็ได้ชื่นชมพุทธองค์ก็เลยบอกว่าเป็นไงบ้างวริกะนะฮะให้เจ้านั้นอยากให้เจ้านั้นลดในเรื่องของความศรัทธานั้นลดลงพระพุทธองค์ก็เลยเทศนะฮะให้กับเรียกว่าเราอัครสาวกหรือขออภัยเราพระอสีติสาวกทั้งหลายได้ฟังว่าทุกคนเองเนี่ยอาจจะต้องมีศรัทธาที่มากขึ้นในตัวพระพุทธองค์แต่วริกะนั้นมีแต่ต้องลดลงกับพลังศรัทธาของเขาเพราะวันๆไม่ทำอะไรจ้องแต่พุทธเจ้าจ้องแต่พุทธเจ้าเวลาทำอะไรจ้องแต่พุทธเจ้าไม่ให้คิดไม่ดีนะคิดดีแต่จ้องนะจนกระทั่งวาระสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับว่าในอัตถกถาบางบทบอกว่าพระวริกะนั้นน้อยใจกึ่งน้อยใจก็คือกระโดดลงนะกระโดดลงจากภูเขาลูกนั้นลงมาแต่ด้วยณตรงนั้นนะฮะที่พุทธองค์สั่งให้ลดในเรื่องของพลังศรัทธาลงพระวริกะนั้นได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทันทีตัวของพระวริกะนั้นเหมือนกับจะลงมาที่พื้นแต่เหมือนกับล่องลอยฮะแล้วก็ลงอย่างนุ่มนวลแล้วก็เดินกับสำนักของพระพุทธองค์นะฮะนั่นคือรูปแรกที่พยายามฆ่าตัวตายและบรรลุธรรมรูปที่สองฮะก็คือพระโกริกะเมื่อกี้พระวริกะอันนี้พระโกริกะพระโกริกะเถระนั้นนะฮะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระที่ฆ่าตัวตายด้วยการเชือดคอตัวเองทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าพระวริกะนั้นนะฮะท่านมีพลังศรัทธาในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระโคดมนี่แหละฮะอย่างสุดนะฮะอย่างสุดชีวิตแล้วคราวนี้ปฏิบัติเท่าไหร่ไม่ได้ฮะคือปฏิบัติแล้วล่วงปฏิบัติแล้วเสื่อมนะรู้สึกว่าท้อพอรู้สึกว่าท้อเนี่ยแต่ยังชื่นชมในธรรมะพุทธองค์นะยังอยู่ในสำนักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พระโกริกะนั้นพยายามจะฆ่าตัวตายได้เอามีดนะพยายามจะเชือดคอตัวเองนะคราวนี้เนี่ยปรากฏว่าพระพระสารีบุตรฮะปรากฏว่าพระสารีบุตรเนี่ยฮะเข้าไปกราบเรียนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะพระผู้เป็นสัพพัญญูณบัดนี้พระโกริกะนะฮะกำลังจะฆ่าตัวตายขอพระผู้องค์สัพพัญญูนั้นนะฮะกรุณาช่วยห้ามหน่อยพระพุทธเจ้านั้นท่านรับรู้อยู่แล้วท่านมีพยานอยู่แล้วนะฮะปรากฏว่าพระพุทธองค์นั้นไม่ได้ห้ามนะสุดท้ายแล้วพระโกริกะนั้นใช้มีดนั้นปาดคอตัวเองนะฮะแต่ในขณะเดียวกันก่อนที่จะเสื่อมนะฮะก่อนที่พระโกริกะนั้นได้รับรู้ถึงความรู้สึกในเรื่องของการปาดคอนะฮะในเรื่องของความรู้สึกเจ็บปวดทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็รู้สึกถึงความเป็นอนัตตาปรากฏว่าอย่างนี้ฮะตอนนั้นเองเนี่ยได้รับรู้ทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุธรรมทันที
ในขณะนั้นเองท่านบรรลุธรรมจนถึงนิพพานปั๊บเลยฮะบรรลุปุ๊บนิพพานปั๊บทันทีนี่คือสิ่งที่พระโกริกะนั้นนะฮะได้รับรู้และพุทธองค์นั้นต้องปล่อยฮะท่านก็เลยพาศิษย์ทุกขั้นในสำนักเดินไปที่กุฏิของพระโกริกะก็พอไปถึงกุฏิเนี่ยด้านหน้ากุฏิเห็นร่างพระโกริกะนอนอยู่นะเป็นร่างแต่ด้านบนนั้นมีไอดำมีไอดำที่ขึ้นอยู่นะนอกร่างพระพุทธองค์บอกว่านั่นดูเหล่ามารพยายามจะพาโกริกะนั้นไปเป็นพวกแต่บัดนั้นเหล่ามารทั้งหลายนะฮะเหล่ามารทั้งหลายนั้นหาวิญญาณโกริกะไม่เจอเพราะโกริกะนั้นถึงนิพพานแล้วท่านพูดแบบนี้ฮะคุณผู้ฟังนะฮะท่านอธิบายฮะในอรรถกถาท่านอธิบายว่าทำไมพระโกริกะถึงนิพพานก็เพราะว่าณตรงนี้สัญญาเดิมใช้คำว่าสัญญาเดิมโกริกะนั้นเป็นผู้ที่ฆ่าตัวตายมาตลอดดังนั้นสัญญาในชาตินี้ถ้าไม่ตายไม่บรรลุธรรมนั่นคือสิ่งได้บอกกับพุทธสาวกทั้งหมดนะฮะแต่นั้นเป็นต้นมาฮะหมดพุทธทันดรนั้นไม่มีพระรูปไหนอีกเลยที่ได้นิพพานจากการฆ่าตัวตายนั่นนะฮะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าพระพุทธองค์จึงไม่สอนให้คนนั้นนะต้องมาฆ่าตัวตายเพื่อถวายไม่มีอันนี้เข้าใจหรือยังฮะที่ผมได้อธิบายให้ฟังเอานะฮะเมืองใหญ่มาไม่ทันใช่ไหมพระวลิกะกับพระโกริกะคนละรูปกันนะจ๊ะนะฮะมี2รูปจ้ะนะฮะน้องจอนคุณจินุชาใบหน้าครูบาตันท่านยิ้มสดใสมากๆค่ะยังบันทึกภาพที่เป็นภาพวาดของท่านไว้ยังติดตาอยู่ในกลุ่มโมทนาสาธุนะฮะคุณส้มโชกุลสวัสดีทักทายครับเพิ่งสวดมนต์เสร็จมาช้าไปหน่อยโมทนาสาธุครับนะฮะคุณจุนโมทนาสาธุสุดหัวใจกับคุณป้าท่านนั้นด้วยค่ะมีเยอะนะฮะที่ครูบาอาจารย์คือมันมีหลายเรื่องถ้าเล่าไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาหลายสิ่งที่อันนี้ชอบฟังธรรมสวัสดีค่ะนะฮะเมืองใหญ่พระวลิกะครับท่านมี2รูปนะจ๊ะพระวลิกะครับขอแก้ไขมีพระวลิกะพระวักกะลิกับพระโกริกะนะฮะแหมเปิด Google ใช่ไหม คุณจินุชากระจ่างแท้เรื่องพระฆ่าตัวตายเลยขอบพระคุณมากฮะเบนสนุกค่ะไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องราวแบบนี้นะฮะคุณมานี้ฮะมาถึงนะตรงนี้คุณกุ้งลูกศิษย์แพนด้าหลายคนก็รุ้นเหมือนกันค่ะกระดูกของพระอาจารย์อาจเป็นพระธาตุก็เป็นไปได้สาธุโมทนาสาธุไว้เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ใหม่ นะได้เวลาฮะนะครับก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงจะมานั่งคุยกันต่อโมทนาสาธุสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปขออโหสิกรรมมาณที่นี้ไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนาก็ขออานิสงส์ผลบุญในค่ำคืนนี้เนี่ยฮะให้กับผู้ฟังที่ฟัง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ทั้งจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงรวมถึงผู้ฟังที่ฟังในสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าสื่อโซเชียลทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook นะฮะไม่ว่าจะเป็นของวัดฝายหินเองรวมถึงพุทธิสิทธิ์รัตนสมบูรณ์แล้วก็เรียวเดอะเฮียนก็ขอให้ได้รับอานิสงส์ผลบุญในค่ำคืนนี้ไปด้วยเช่นกันฮะก็ โมทนาสาธุนะฮะแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่ราตรีสวัสดิ์นะครับพี่น้องชาวโซเชียลทั้งหมดทั้งมวลฮะแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ฮะสาธุครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโลปุริสตัมมัสสาลาธิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโปวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยตักขินายโยอัญจัลลิกาลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติจายันโตโพธิยามุเลสักกายานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิจัยโยโหหิจัยยสุจัยยมังคะเลอัปปลาจิตตปันลังเกสีเสปัทวิปุคะเลอภิเสเกสัปะพุทธานังอากัปปะโตปโมทติสุนักกตังสุมังกลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขันโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปัทขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทขินังปัทขินังมโนกัมมังปณิทิเตปัทขินาปัทขินานิกาตัวนะละพันตัตเถปัทขิเนสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพะโลกโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอัมพิวาตานาสิลิสันนิจจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตุลุงก็ปินเก้าปินโหนำสวดมนต์ไหวพระปินตีเล็บร้อย
ก็ขอกุณพระติตไหลรัตนะผ่านแผ่วพระเกี่ยวเจ้าทั้ง3ประการจนได้มาปกป้องคุ้มครองรักษาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าที่อยู่กับวัดกับว่าเนาะอยู่ดีมีสุขเผยแผ่สัจธรรมคำสอนงอกงามไพบูรณ์ในพระพุทธศาสนาสืบทอดพระศาสนากันไปปิ้นทรงมดจินไม่ก็เหลือจินโลมดจินโผก็เหลือจินเมเนาะสืบกันไปปิ้นถอดอีอ๋อศรัทธาปิ้นเนื้อนาบุญศรัทธาปูจาสักการะกราบไหวนะยึดเหนี่ยวจิตใจศรัทธาประออกต่างหลายแล้วก็ประออกไม่ออกศรัทธาก็ขอมีปิ้นกองหนุนนะปิ้นกองหนุน ปิ้นกองหนุนก็คือว่าข้าวน้ำโภชนะอาหารกาปัจจัยทั้ง4ก็ช่วยกันผอก้อยดูแลตังวัดตังวาตังครูบาอาจารย์เนาะที่เปิ้นได้เสียสละเนาะออกจากบ้านจากเฮือนมาป่ำเป้งปะละมีธรรมปินประธานกึศสร้างห่างแปลงตึงเสนาสนะศาสนาวัตถุศาสนาธรรมศาสนาบุคคลนี่บัดนี้ศาสนาบุคคลนี่ไข่หอมไข่หายกันไปสดาตุเจ้าพานายก็เข็มไปแต่ฟังกันอยู่นอกศรัทธาญาติโยมต่างหลายนะดังนั้นก็ปิ้นกำลังจิตกำลังใจกันไปนะตัวลุงมาตกมาเตียนเพิ่นเดี๋ยวเฮาเอ่ยบ่ตังวิทยุที่เปิ้นมีบุญคุณต่อหูเฮาเนาะวิทยุที่เปิ้นในเครือข่ายที่เปิ้นรับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5ก็เป็นรายการแหลกที่เป็นรายการสดๆมาการโตปิ่นๆนะหลงเนาะยิกขาก็ยังเจ็บอยู่นี่ บอกเวลาใดนี่มาโตปิ่นๆเนอะก็ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและวัฒนธรรมอันนี้ก็วัดไฟหินเนอร์104 FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเปิ้นก็ลิงสัญญาณเจ้ามันดังโซ่ตัวลุงก็เช็คระบบแล้วเดี๋ยวนี้ดังแล้วเนอะเดี๋ยวนี้ดังละก่อนขอประกาศพี่น้องที่กำลังได้ยินกำลุนนี่นะ ตามปกติรายการนี้ก็จะเป็นรายการมรดกธรรมปืนเมืองซึ่งดำเนินรายการโดยท่านพระครูสังฆาลักษณ์ธนอัจรัตนศิริเจ้าอาวาสวัดหาริกาลามตำบลสันตุนทงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน วันนี้เปิ้นบัดสะดวกมาจัดเนาะอาตมาภาพตุลุงก็ได้รับรายงานนะเปิ้นเขียนไล่มาบอกโดยท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมว่าตัวลุงตกแต้นกันไปก่อนเด้อบริหารเวลาไปก่อนเพื่อว่าบ่หือศรัทธาได้มองกันเนี่ยเนาะฟังกันไปศรัทธาญาติโยมเนาะตัวลุงก็มาตกมาเตนเพิ่นเด้อเอาสถานีที่2ก็วิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝางวัดพระพุทธบาทอุดมนะนำบ่อเศร้าว่าสำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางเนาะขอบคุณตรีปีจำเริญโชติธรรมโมเจ้าอาวาสวัดสันโค้งอำเภอแม่อายเปิ้นลิงสัญญาณไปเสียงดังฟังจัดพี่น้องตำเมืองฝางฟัง3อำเภอนะตั้งแต่ตาตอนลองมาสถานีที่3แดนดินถิ่นล้านนาตั้งอยู่ที่บ้านโฮงงัวตำบลน้ำบ่อหลงอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์โดยคุณรุจิสมบัติเงาคำเนอสถานีที่4คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองซักอำเภอจอมตองตำบลโขงเปาเนี่ยนะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูวาปีวรมานิท่านอาจารย์ชวลิตชัยวังโสอันนี้ตั้งแต่ที่2มาแล้วเนอะเปิ้นรับสัญญาณเพลงออกไปน่ะ แม่ทองสายโทรมาแล้วโอ้ต้นลุงออกกันวันเนี้ยดูแม่ทองสายดอยแก้วสถานีที่5วิทยุมนเสียงธรรมจากอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ตั้งอยู่ที่วัดบุพารามตำบลช่างเครื่องอำเภอแม่แจ่ม FM 106.25